ครับเชิญนะครับเชิญท่านนายกทั้งฝ่ายปกครองเราทั้งหมดเลยนะครับช่วยกันเดินไปตั้งแถวเพื่อต้อนรับนายกของเรานะครับเชิญครับทุกคนเลยนะครับงั้นก็ได้นะครับเราความคิดนี้เปลี่ยนวิ่งหนึ่งก็คือเราจะตั้งแถวแต่ละเผ่านะครับแต่ละเผ่าเลยนะครับว่าเราเดินไปเลยนะครับเราเผ่าไหนก็ได้แต่ว่าให้แถวเป็นแต่ละเผ่าสองแถวนะครับ2แถวอยู่แล้ว2ข้างเลยนะครับอยู่2ข้างนะครับไม้ตรงนี้สามารถไปถึงข้างบนได้ใช่ไหมครับไม้ตรงนี้นะครับไปรอถึงแล้วนะครับเชิญครับทุกคนนะครับลุกจากเก้าอี้นี้เลยนะครับลุกจากเก้าอี้เพื่อต้อนรับท่านนายกของเรานะครับเชิญครับทุกชนเผ่าเลยนะครับเราเข้าแถวเป็นเผ่าแล้วก็จะได้ดูภาพออกมาจะได้สวยงามนะครับขึ้นไปเลยครับขึ้นไปนะครับไม่ได้ที่ไหนนะครับเพราะว่าไม้มันไม่ถึงขึ้นไปนะครับอยู่ตรงไหนนะครับเชิญครับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราในพื้นที่ให้เป็นโพแล้วก็แขกที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับเราจะเข้าแถวนะครับเป็นแถวตรงหน้าไปตรงนี้นะตรงหน้าไปตรงนี้ตรงท้ายนายกนะครับแล้วประชาชนที่อยู่ข้างโน้นนะครับขออนุญาตนะครับเราให้เกียรติประธานนะครับท่านเอาครับเรียบร้อยละค่ะเชิญนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ซุ้มต่างๆนะครับที่เรามาต้อนรับท่านนายกของเรานะครับเชิญครับทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็ทั้งท้องถิ่นท้องที่เรานะครับเราให้เกียรติท่านนายกของเรานะครับคนที่จัดขบวนนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยจัดด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ละบ้านนะครับช่วยจัดรุ่นน้องหรือว่าลูกบ้านของตัวเองเลยนะครับเราเป็น2แถวนะครับ2แถวนะครับตั้งแต่ที่ประตูทางเข้านะครับเชิญนะครับที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับเชิญนะครับเราให้เกียรติท่านนายกของเรานะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเราช่วยกันต้อนรับนะครับเราไปตรงที่ซุ้มตรงที่หน้าประตูเลยนะครับผ่านนี้ก็เดินขึ้นไปนะครับเดินขึ้นไปนะครับขยับขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องต่างๆขยับขึ้นไปนะครับเพราะว่าคนขับรถเราเดินได้อยู่นะครับเพราะเครื่องเสือผมไปไม่ถึงนะครับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยช่วยดูแลแต่ละบ้านของน้องที่อยู่นะครับเพื่อจะได้ออกมาภาพจะได้สวยงามนะครับแต่ในภาพของผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่ซุ้มต่างๆนะครับเชิญไปต้อนรับท่านนายกของเรานะครับอันนี้ก็มาต่อเลยต่อลงนี่เลยมาเลยลงนี่ฝั่งนี้นะครับต่อนี้ผู้ชายฝั่งนี้เอาเลยเอาเร็วกันอย่างนี้เลยเดี๋ยวชุดละอันนี้เข้ามาเลยผู้หญิงฝั่งนี้นะผู้หญิงฝั่งนี้นะครับผู้ชายฝั่งนี้มันจะได้สวยๆนะครับเข้าแถวนี้เลยเข้าแถวนี้เลยมาเข้าแถวเลยเข้าแถวเลยให้ล่ะถึงผู้ใหญ่แถวฝั่งนี้ครับนะฝั่งนี้ให้ผู้หญิงสวัสดีครับหญิงฝั่งนี้นะครับผู้หญิงไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แป๊บเดียวเองนะครับมองจากข้างในนะครับ阿兰姐，你從頭落係自己呢度做。係入邊嘛？而家佢冇咩佢時候佢啲冇嘢話你做，不過你係唔係自己要從頭嗰啲？然後我本身都會入邊呢做，因為點解啲人講咧？而家啱冇嘢，佢自己做咗咩？喺度冇嗰個。ที่ตำบลเพชรภูมิของเรานะครับมีทั้งหมด4ชนเผ่าด้วยกันนะครับก็มีชนเผ่านาชนเผ่าอาคาชนเผ่ายูเนียนนะครับชนเผ่าอื่นๆนะครับวันนี้ขอเชิญชวนนะครับทุกชนเผ่านะครับยืนนะครับยืนตั้งเพื่อจะต้อนรับนะครับนายกนกนะครับนายกอบจจังหวัดเชียงรายนะครับนายกอบจเชียงรายนะครับขอเชิญพี่น้องเราอยู่นะอยู่ไหนอยู่ไหน
ขอเป็นตัวนะครับเดี๋ยวเราหุบพับแผลที่เลยนะปู่ข้าวเหลืองนะครับลูกพ่อไปเลยเราหัวปู่ข้าวหัวปู่ข้าวเหลืองนี่ถ้าก็เราเหลือเรายังมาหมอเลยตอนนี้เราหาหมดนะครับขอเชิญพี่น้องเราที่ใส่ชุดเราสวยๆทั้งหลายนะครับเชิญไปที่แถวนะครับเพื่อที่จะมีต้อนรับนะครับพระเจ้าเจ้าเรานะครับ大手大家和大手大家只给缺点吧，只给缺。哎，大手大吧。哎，只给缺点不嘛，只给不回来，给缺点吧，只给不。哎，木呀哎，木呀哎。พี่น้องผมเป็นน่ารักเลย驾驶，大手大家和驾驶。ครับที่อยู่ในที่ทั้งหลายครับมาต่อแถวตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อเราต้อนรับนายกอบจนะครับคนเยอะแยะที่พ่อแต่ที่หัวเชือกนี้ด้วยในบางเวลาคือเพื่อมาป้องกันผักมีถุงสต๊อกเผาคนที่แม่เรื่องต่างๆแล้วก็ที่พ่ออยู่ในสต๊อกผาเลยหนูออกปากของเราสีตัวหนูปากแก่เลยสีมือเราอย่างนี้เราจะมีพิธีการค่อนข้างดังนี้นะครับเมื่อท่านนายกอบจนะครับเชิญพามาถึงนะครับภายจากนี้ต้อนรับแล้วก็จะเดินเข้าสู่ประพิธีนะครับครับที่นั่งอยู่ของบริการนะครับขอทุกท่านยืนขึ้นนะครับตรงนั้นสำหรับทีมของนายกนะครับเดี๋ยวก็เดินตามนายกครับในวันนี้นายกต่อมาเขาเรียกแต่เข้ามือทุกไปเราต้องอยู่ที่ตรงเราเลยเขาเป็นหมดเลยที่ตัวเสียเนี่ยที่คือโตแล้วก็สุขามีสุขีโอ้ยวันนี้ก็ระหว่างนี้ครับเราต้องรับท่านนายกอบจนะครับนายกยกนะครับเราจะคุ้นเคยนะครับที่นายกยกนะครับนายกอบจเชียงรายนะครับที่มีท่านที่ว่าอธิการพรนะครับวังไทยพระองค์นะครับ
ตอนนี้ก็ยกมุกนะครับถึงแม้หนทางจะลำบากนะครับท่านก็อุตส่าห์มาเพื่อการครับศึกษาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมสิ่งชนเผ่าของเราเพราะว่าท่านนายกนะครับนายกพระพี่น้องชนเผ่าของเราที่นี่นะครับแล้วก็ท่านจะมาร่วมยินดีกับพวกเราที่นี่ด้วยกันนะครับเพื่อการศึกษาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของเราครับครับทีนี้ก็เป็นสิ่งอย่างยิ่งนะครับที่บ้านตะคือของเราครับในสิ่งนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพงานสืบสานอนุรักษ์นะครับตะคือวัฒนธรรมนะครับสิ่งชนเผ่าของเรานะครับที่มีสิ่งนะครับบ้านตะคือนะครับโดยที่บ้านนะครับโดยเลขประดับเป็นคือนะครับก็ให้เป็นเจ้าภาพนะครับขอทุกท่านนะครับใส่ชุดสวยๆหล่อๆนะครับมาดูต้อนรับที่นายกด้วยกันนะครับตัวนี้ก็อยู่ระหว่างรอนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนายกนะครับนายกอบตนะครับให้ชมพูนะครับนายกผู้พูดไทยอุดรนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับผู้สร้างออนไลน์ฝ่ายปกครองทุกท่านที่ร่วมกันในครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่นะครับเฮ้ยเนี่ยมีห้าวกว่านี้ยังมีห้าวพ่อคุณชอบพ่อคุณชอบ งานนี้ก็จัดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าพวกเราทุกคนไม่มาร่วมงานนี้นะครับก็ใกล้จะตกดินนะครับก็คงจะได้เวลานะครับที่นายกอบตเชียงรายนะครับได้มาถึงแล้วนะครับนี่ง่ายลงไปนะจ๊ะแม่ง่ายลงไปแม่เดี๋ยวนี้ได้ใส่เลยไงแขวนไม่มาใส่เปิ้ลง่ายขึ้นมาเสื้อนี่ค่ะเดี๋ยวลงเล่นเลยนะมันง่ายลงไปหนูเคยได้ใส่เลยเนี่ยมันมาใส่เองมีใครยังท่านพลิกขึ้นมาไม่ได้ใส่เนี่ยเห็นไหมครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราทั้งหลายนะครับในตำบลนะครับที่ชมพูนะครับเราก็รู้สึกที่คนดีเป็นอย่างมากนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันที่นี่ด้วยหลากหลายทางเชื้อชาติพันธุ์นะครับก็มีทั้งชนเผ่าลาหูนะครับชนเผ่าอาคานะครับชนเผ่าอีเมียนแล้วก็ชนเผ่ามิซูนะครับที่มาหลากหลายแล้วก็ดูจากเสื้อผ้าแล้วก็ดูสวยงามมากเลยนะครับเหมือนกับดอกไม้เนาะมีหลากหลายสีนะครับมีทั้งชุดด้านบน
này đây à ôi cay ให้เกินเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นทางเพื่อความปลอดภัยนะครับเราต้องขี่รถกีฬาก็ต้องมีสตินะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างน้อยก็เลยต้อง đây ทางที่ดีนะครับต้องขอทางพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ thế mà tính trả cứ còn phải lắc đi này nè mà nghe ăn lại tắt căng bạc mà khôngถ้าในเรื่องมาถึงแล้วให้ผมดูที่นี่เลยนะครับในระหว่างนี้ก็ประชาสัมพันธ์ก็ประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้ด้วยความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับทุกทุกทีแล้วก็ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้จัดงานสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมสี่ชนเผ่านะครับที่หมู่บ้านแปดปีนะครับ แล้วตอนนี้นะครับนายกกำลังเปิดพิธีเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการแสดงอีกมากมายนะครับแล้วก็ในช่วงประมาณนะครับ18 นาฬิกานะครับก็จะมีการประกวดที่ดาวเป็นเผ่านะครับปี 2567 นะครับ นี่เนี่ยตอนหน้าเรียกชุดคนบัดนี้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าได้แล้วก็แต่ละชนเผ่าก็มาให้กำลังใจนะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจกับแต่ละชนเผ่าเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ 20 นาฬิกานะครับ 20 นาฬิกา 30 นาทีนะครับก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตนะครับทีนี้
ครับการจัดงานครั้งนี้นะครับก็เป็นโครงการสื่อสารอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมสี่ชนเผ่าครับก็มีวัตถุประสงค์หลักก็คือ4-5 ข้อครับข้อที่1คือเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมให้ประชาชนเข้าใจให้ศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมชนเผ่าครับข้อที่2เพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่ครับเรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมครับโอกาสนี้ครับผมเมียแต่เสียงไม่มาถึงนะเว้ย ในเรื่องของการปรุงรายเข้าสู่งาน พิธีกรดิ 13อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมสี่ชนเผ่า พี่น้องขาครับหมู่2 พี่น้องอาคาอูดูทองมาเกลืองคือมาเด้เกลืองคือมาเกลืองคือมา อันนี้ก็ขอบคุณให้การต้อนรับนะครับ มา ท่านนายกนะค เยา รับ วชนครับเยาวชน ท่านกำลังเดินเข้ามานะครับเข้าสู่งานพิธี ใจสวยๆเนอะ จ้าสมเด็จสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่สวยๆนะเดี๋ยวครูจะดูสวัสดีครับผู้ช่วยสวัสดีครับ นายกครับทางฝั่งทางนี้ครับ สวัสดีค่ะ พวกหลวงจีนพวกหลวงหมู่3ครับ ทองมาค่ะอูดูทองมาจ้าสวัสดีค่ะ กลุ่มพี่น้องนายกครับ อูดูทองมาค่ะ ตบมือให้การต้อนรับท่านนายกนะครับแล้วก็คณะนะครับ พี่น้องอาคามานั่งเนาะสวัสดีครับ อันนี้หมู่3เนาะหมู่11 พี่น้องมังกรกับมาเนาะ นายกครับหมู่11ครับ สวัสดีค่ะอูดูทองมา สวยมากเลย ดูทองมาค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอูดูทองมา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 ราคาเช่นยาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับบ้าน ห้วยชมพู แล้วก็ตำบลห้วยชมพู ขณะนี้นะครับก็มี4ชนเผ่านะครับตอนในตำบลห้วยชมพูนะครับ4ชนเผ่ากำลังให้การต้อนรับนะครับเริ่มจากชนเผ่าลาหูอาขาลีซูแล้วก็ที่ท่านนายกกำลังเดินผ่านมานี้เป็นชนเผ่าอิวเมียนนะครับ ค่ะจะได้ขอเล่นนายกนกเล่นอ่ะคือป้อยออกคนรู้ละเชื่อวิโยเล่นอ่ะคือคอยาหล่อยาอ้อนชอเจยอถามรอหาอยู่ปีเชวิโย มีความชื่นชมยินดีนะครับ เป็นอย่างมากนะครับทีมคณะนายกอบจนะครับเชียงรายนะครับท่านนายกนกนะครับ หรือนางอาทิตาธรนะครับ วันชัยธนวงศ์นะครับวันนี้ท่านเดินมาถึงรามพิธีนะครับ กินน้ำนิดหน่อยก่อนน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
ขณะนี้นะครับก็ขอต้อนรับนะครับนายกอบจ.เชียงรายนะครับเข้าสู่งานนะครับซึ่งวันนี้ท่านจะมาทำพิธีเปิดนะครับอันดับแรกนะครับขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมนายสมเด็จพรนิมิตรสกุลนะครับค่ะดิฉันสุมิธาพรนิมิตรสกุลนะคะเป็นผู้ประกาศและรายงานข่าวภาษาลาหูจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะครับเราสองคนจะมาเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับผมจะพูดในภาษาไทยนะครับ ส่วนค่ะดิฉันจะพูดภาษาลาหูนะคะครับลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับนายกอบจ.เชียงรายนะครับเข้าสู่บนเวทีนะครับเพื่อที่จะทำพิธีเปิดนะครับและขอเชิญนายกอบต.ห้วยชมพูนะครับเชิญที่เชิญเก่ารายงานนะครับขอเรียนเชิญนะครับและจะได้คือเลนายกอบจ.เลนายกนกโยล่ะแล้วตาลาแล้วต้อยอและพอลาติโยเลคาเตและนายกอบต.เลนายยุทธชัยไอดอลเลยอจะได้ปอป้อยจ่อเวอเขาโลเลยเตะไกตาเวอรถแล้วก็ตุโยฝ่ายปกครองแล้วก็สมาชิกทั้งหลายนะครับสมาชิกอบต.นะครับยืนหน้าเวทีนะครับครับตอนนี้ก็ท่านนายกอบจ.เชียงรายนะครับท่านมาถึงบนเวทีแล้วนะครับท่านนายกอบจ.หรือนายกนกนะครับนางอธิตาธรนะครับวันชัยธนวงศ์นะครับฮัลโหลขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับก็ตอนนี้เราเข้าสู่พิธีการในการเปิดสืบสานวัฒนธรรม4ชนเผ่าทางฝ่ายปกครองนะครับขอเรียนเชิญบนเวทีนะครับก็ส่วนของอำเภอก็ท่านปลัดประจำตำบลของเรามาร่วมงานด้วยนะครับส่วนของฝ่ายปกครองนะครับทั้งหมดเลยนะครับขึ้นบนเวทีเลยนะครับส่วนของผู้บริหารแล้วก็สมาชิกก็ยืนอยู่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของเรานะครับส่วนประชาชนนะครับเราให้เกียรติท่านนายกนะครับเราต้อนรับท่านนายกนกของเราตบมือดังๆให้กับท่านประธานของเรานะครับก็เชิญพิธีกรนะครับน่าจะประมาณนี้ครับเชิญพิธีกรครับโอกาสนี้ก็เรียนเชิญนะครับนายกอบต.ห้วยชมพูนะครับนายกยุทธชัยไอดอลนะครับกล่าวรายงานนะครับเรียนท่านอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกการบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายกับผมนายยุทธชัยไอดอลในนามประชาชนตำบลห้วยชมพูกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลห้วยชมพูและคณะกรรมการฝ่ายต่างๆตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่กรุณามาเป็นประธานพิธีเปิดงานโครงการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม4ชนเผ่าประจำปีพ.ศ. 2567ของตำบลห้วยชมพูในวันนี้ซึ่งการจัดโครงการมีวัตถุประสงค์โครงการดังนี้ 1. ส่งเสริมการเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมชนเผ่า 2. เพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่เรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศึกษาประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่า 3. เพื่อนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมชนเผ่าในท้องถิ่นให้สาธารณชนหรือนักท่องเที่ยวได้รับทราบโดยง่ายและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้คนในจังหวัดเชียงรายและต่างจังหวัดได้รู้จักประเพณีท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้น 4. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนทุกระดับ 5. เพื่อส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยววัฒนธรรมประเพณีชนเผ่าวัฒนธรรมท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลห้วยชมพูโครงการจัดขึ้นเป็นเวลา1วันโดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. นิทรรศการวัฒนธรรมวิถีชนเผ่า4ชนเผ่าได้แก่ชาติพันธุ์อาขาชาติพันธุ์ลาหูชาติพันธุ์อิวเมียงและชาติพันธุ์ลีซู 2. การแสดงวัฒนธรรมชนเผ่าอาทิตย์นะครับการละเล่นการเต้นรำของชนเผ่าที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมตามเทศกาลต่างๆ
และการประยุกต์ให้ทันสมัยเข้ากับการเวลาหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในโครงการนะครับ 1. โรงเรียนบ้านจะคือโรงเรียนกกน้อยวิทยา 3. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจะคือ 4. หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลห้วยชมพูได้ส่งธิดาชนเผ่าและการแสดงชนเผ่าร่วมงานด้วยนะครับ 5. โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่บ้านจะคือได้ดูแลสถานที่ความปลอดภัยในการจัดงานโครงการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม4ชนเผ่าประจำปีพศ 2567 ได้รับความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชมพูตลอดจนเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการในพื้นที่เป็นอย่างดีทั้งบุคลากรแรงกายแรงใจเพื่อให้ประชาชนตำบลห้วยชมพูมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆและในขอเรียนเชิญท่านอธิตธรวันชัยธนวงศ์นายกบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายกล่าวเปิดงานโครงการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม4ชุมพรประจำปี 2567 ขอเรียนเชิญครับ เรียนท่านยุทธชัยไอดอร์นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชมพูท่านคณะผู้บริหารท่านประธานสภาค่ะท่านประธานทักษิณนะคะตลอดจนถึงท่านสมาชิกสภาที่เคารพทุกท่านกับเรียนไปยังพ่อกำนันปรีชากนกนาฏกุลนะคะพ่อกำนันตำบลห้วยชมพูท่านผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้านท่านผู้นำนะคะไม่ว่าท่านจะมาจากในส่วนของท้องถิ่นในส่วนของท้องที่ท่านวันชัยลิ้วตระกูลนะคะท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชมพูนะคะท่านศักดิ์ชัยสิริชัยรุ่งเรืองนะคะท่านประธานอสมตำบลห้วยชมพูอยู่ทางไหนคะท่านประธานอสมนะคะท่านและตลอดจนถึงท่านประธานอสมทั้ง13หมู่บ้านท่านร้อยโทสมพงษ์อนุโลมนะคะท่านหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่7ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายของเราที่เข้มแข็งมากๆท่านสจ.สะอาดปัญญาดีนะคะซึ่งเป็นสจ.ในพื้นที่นะคะที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในตำบลห้วยชมพูนะคะให้มาทำภารกิจเห็นใจท่านมากๆเลยนะคะในการทำงานเนี่ยเพราะท่านได้รับผิดชอบในพื้นที่หลายๆพื้นที่เลยทีเดียวนะคะตลอดจนถึงวันนี้เรามีที่ปรึกษานะคะท่านจิรวุฒิแก้วเขื่อนนะคะได้เดินทางมาด้วยท่านเลขาสิทธิชัยชัยเนตรและท่านอดีตเลขานะคะท่านสมนึกนะคะท่านก็ได้เดินทางมาด้วยตลอดจนถึงขอสวัสดีนะคะพี่น้องชาติพันธุ์อาคาพี่น้องชาติพันธุ์ลาหูพี่น้องชาติพันธุ์อิวเมียนพี่น้องชาติพันธุ์ลีซูที่เคารพรักทุกท่านค่ะพี่นกอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายวันนี้พี่นกเดินทางมาที่นี่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนะคะจากในเมืองวันนี้ทำงานทั้งวันเลยค่ะแล้วก็เตรียมตัวนะคะที่จะมาพบปะกับทุกท่านใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงแต่ภายใต้ระยะเวลาในการเดินทาง2ชั่วโมงเนี่ยต้องมาอยู่บนพื้นที่สูงด้วยรู้สึกบางครั้งก็รู้สึกเวียนหัวจำได้ว่าที่บ้านแห่งนี้นะคะที่นี่เนี่ยเราเคยเข้ามาพบปะกันเราเคยมาทำเรื่องของผ้าป่าที่บ้านนี้นะคะกับพี่น้องของเราทุกคนในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากลงรถมาปุ๊บเนี่ยค่ะความเวียนหัวเนี่ยหายไปหมดเลยเพราะเห็นกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์นะคะทุกท่านเลยแต่งกายตามชาติพันธุ์ของตนเองออกมาต้อนรับได้อย่างสวยงามมากๆอันนี้หมายถึงเป็นมิตรไมตรีเป็นสิ่งที่พี่น้องชาติพันธุ์เป็นเสน่ห์ของพี่น้องชาติพันธุ์ที่ได้นำเสนอและเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาค่ะจะเห็นได้ว่าในการจัดงานในครั้งนี้เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่วันนี้พี่มองเห็นนั่นก็คือ
การมีส่วนร่วมของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอายุในช่วงใดช่วงหนึ่งหรือเพศใดเพศหนึ่งแต่วันนี้จะเห็นมาตั้งแต่น้องตัวเล็กๆอะค่ะแต่งชุดชาติพันธุ์น่ารักมากนะคะและยังมีในกลุ่มของน้องๆกลุ่มเยาวชนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะแต่งกายออกมาได้สวยงามมากๆเลยนี่แหละค่ะคือเสน่ห์ที่สวยงามของบ้านเรานี่คือเสน่ห์ของพี่น้องในกลุ่มชาติพันธุ์ตลอดจนถึงผู้สูงอายุค่ะกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านก็แต่งกายในส่วนของชาติพันธุ์ตนเองออกมาได้นำเสนอและสิ่งแบบนี้ความเป็นธรรมชาติที่งดงามแบบนี้รังสรรค์สรรหาที่ไหนที่ต้องจัดออกไปเนี่ยจะไม่งดงามเท่ากับมาในพื้นที่จริงที่นี่เพราะฉะนั้นขอชื่นชมสำหรับท่านนายกยุทธชัยนะคะคณะผู้บริหารท่านประธานสภานะคะท่านสมาชิกสภาท่านพ่อกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านที่มีการจัดกิจกรรมออกมาได้อย่างสวยงามการนำพี่น้องในกลุ่มแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์มาจัดงานร่วมกันในวันนี้เป็นการนอกเหนือจากการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีแล้วยังเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีสร้างความสามัคคีที่เกิดขึ้นในบ้านของเราอีกด้วยสำหรับในส่วนของพี่นกเองค่ะวันนี้พี่นกมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายมาบริหารงบประมาณมาดูแลพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดเชียงรายได้ก็ด้วยความไว้วางใจของทุกท่านทั้งนี้พี่น้องชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงรายถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญทุกท่านคือประชาชนในจังหวัดเชียงรายเช่นเดียวกันทั้งหมดมีสิทธิมีส่วนที่จะได้รับการบริการสาธารณะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะเราได้มีการปรึกษาหารือกันนะคะเริ่มจากพี่น้องชนเผ่าลีซูโดยพ่อกำนันปรีชานะคะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านในส่วนของตำบลวาวีแล้วก็ในส่วนของท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่จันนะคะเรามีการปรึกษาหารือกันคือพี่สุพจน์หลีจาในการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาและการสืบสานประเพณีพี่น้องชนเผ่าลีซูค่ะของประจำจังหวัดเชียงรายของเราแล้วพี่จะอนุมัติงบประมาณนี้ให้มีการจัดกิจกรรมของพี่น้องลีซูอย่างยิ่งใหญ่และหลังจากนั้นเราจะเริ่มเป็นต้นแบบและจะจัดแบบนี้ทุกชาติพันธุ์ค่ะในจังหวัดเชียงรายของเราให้ยิ่งใหญ่แล้วหลังจากนั้นเราจะรวมจัดเป็นมหกรรมพี่น้องชาติพันธุ์ของจังหวัดเชียงรายให้เป็นที่ระบือไกลไปยังนักท่องเที่ยวหลายๆจังหวัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องทุกกลุ่มชาติพันธุ์ลูกหลานนะคะน้องๆกลุ่มเยาวชนในทุกๆชาติพันธุ์ด้วยเรามาร่วมกันในการอนุรักษ์แล้วก็สืบสานต่อยอดและทำให้เกิดการพัฒนาและให้เกิดความยั่งยืนต่อไปให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ของจังหวัดเชียงรายแล้ววันนี้พี่คิดว่าเราน่าจะมีแขกผู้มีเกียรตินะคะผู้ทรงเกียรติที่ได้เดินทางมาจากในส่วนของตำบลดอยหางหรือเปล่าคะนะคะท่านนายกใหญ่ขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีเลยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะวันนี้เราก็มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหางนะคะท่านก็ได้เดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วยนะคะสำหรับในตำบลดอยหางเราก็มีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้นำงบประมาณไปพัฒนาแหล่งน้ำพุร้อนดอยหางเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ของเรานะคะชื่อว่าอันซีนดอยหางนะคะวันนี้ก็มีท่านนายกได้เดินทางเข้ามาด้วยนะคะท่านนายกใหญ่เพราะฉะนั้นพี่ถือว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้คือหัวใจที่สำคัญของการพัฒนาในกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์คือหัวใจที่สำคัญในการที่จะทำให้เห็นได้ว่าเสน่ห์ของชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงรายนี่มีความงดงามขนาดไหนขอให้พี่น้องทุกคนนะคะได้ร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานต่อยอดต่อไปค่ะ
คิดว่าการจัดงานในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของท่านคณะกรรมการท่านผู้จัดงานทุกท่านอย่างแน่นอน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์อย่างดีแล้วนะคะพี่นกขออนุญาตร่วมกันกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะเรามาร่วมกันในการทำพิธีเปิดโครงการสืบสารอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม4ชนเผ่าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ค่ะครับขอปรบมือดังๆนะครับให้กับพี่นกของเรานะครับครับลำดับต่อไปนะครับนายกยุทธชัยไอดอลนะครับจะมอบของที่ระลึกให้กับนายกนกของเรานะครับขอเรียนเชิญครับจะได้คือก่อจ้าแล้วนายกอบตยตลาแล้วเลยล่ะสอปิตุโยครับปรบมือหน่อยครับ ลาเซทาปี ครับนายกก็ได้ทำพิธีเปิดนะครับขณะนี้ก็เดี๋ยวจะเชิญนะครับทีมทุกท่านนะครับทีมอบตด้วยนะครับถ่ายรูปนะครับเดินขึ้นมาบนเวทีนะครับบันทึกภาพนะครับเพื่อเป็นสักขีพยานนะครับนายกรักเราแค่ไหนนะครับพี่นกของเรานะครับวันนี้ท่านมาแล้วนะครับท่านทำพิธีเปิดเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับหลังจากร่วมกันแล้วนะครับเราจะพาพี่นกหรือนายกนกของเรานะครับเชิญชมที่ซุ้มนิทรรศการนะครับ4ชนเผ่าของเรานะครับจะได้คือหัวหน้าชาวอื่นได้ผ่าได้แก่หัวแล้วหาถอวิโยครับลำดับต่อไปนะครับจะเรียนเชิญนะครับท่านนายกนะครับครับเชิญนายกนะครับไปที่ซุ้มนิทรรศการนะครับครับได้เลยครับในเวลานี้นะครับท่านนายกนะครับจะมอบซองนะครับสนับสนุนนะฮะนอกจากท่านจะมานะครับทำพิธีเปิดแล้วนะครับท่านจะมอบซองสนับสนุนครับในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับแต่ก่อนเลยจะได้คือนายกนกกาเลยผู้ตาลาตุโยเจเลยปอยจะได้มาติก่อขอโลผู้ตาลาตุโยเจปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ ลาเซทาพิเศษขอบคุณนายกอบจเชียงรายนะครับท่านอาทิตตาธรนะครับวันชัยธนวงศ์นะครับวันนี้จะเชิญชมท่านไปเชิญชมนะครับซุ้มนิทรรศการ4ชนเผ่าหลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญไปที่ลานเต้นจักรึค่ะครับผมจะได้เคยเอาย่อเขาโลเลยนายกนกย่อเขาย่าลอยย่าเวซุ้มนิทรรศการโลจันยิราติโยเลยยิราเวเอาย่อเขาโลเลยโลขอจะขึ้นบวกการตื่นเช้ามาเลยจะได้คือยอดโชกาละโอเคโบกู้หน่อยชอแล้วโอเคคนที่ชอเจเลยโน่ขอจะขึ้นบวกโลจะดูให้ตาโลเลยโนกับคดีอยู่กันเลยโน่ขอจะขึ้นบวกปอยเตปาเลยขอจะขึ้นบวกกูให้อาจีแม่เลี้ยวเราความที่คือเราโก้นายกนกยนกกับที่ข้าวลงหนาแล้วที่แกปอยตีนาทีอยู่เจขณะนี้ท่านนายกกำลังเดินชมนะครับซุ้มนิทรรศการชนเผ่าของเรานะครับ4ชนเผ่านะครับ
สี่ชาติพันธุ์ของเรานะ นายกนกเองนายกเขาแย่หน่อยย่าเขาเชิญตัวกันลงเล่เล่นแต่งตาเวลาสมองโลกกับเพลงโลเล่อันนี้เทศกาลเขาหลอกเขาโน้ยอเชริโย ซุ้มของเราเนี่ยก็มีซุ้มของชนเผ่าลาหูนะครับชนเผ่าอาคาชนเผ่าอิวเมียนแล้วก็ชนเผ่าลิซูนะครับ ค่ะเอ๊ะคุณนี่เทศกาลเขาพูดถึงว่าจีน่าแล้วก็ดูจีจีอีโซ่พยายามชอบจีแม่ หลังจากที่ท่านนายกเดินชมบูธสินนิทรรศการเสร็จแล้วนะครับการเรียนเชิญที่ใต้ต้นบ่อนะครับ ที่เขาจะเต้นรอบๆอ่ะนะ ดูแถวเล่นดูแถวเล่นดูแถว ต้นหอใจเต้นต้นหอ ที่ดูแถวท่านนายกจะมาร่วมตุ้มกับพี่น้องของเรานะครับ ขอขมาแม่น้ำอย่างไรครับเขาจะใจตัวนี้ แล้วก็หลังจากที่ท่านนายกไปเต้นที่ใต้ต้นบ่อแล้วก็เตรียมการแสดงนะครับของโรงเรียนบ้านจักรีแล้วก็โรงเรียนบ้านตุกน้อยนะครับวิทยานะครับเขาบอกไปด้วยเดี๋ยวจะได้ครับ ได้แล้วนี่หมดที่หมดแล้วโอ้เนี่ยบ้านกกน้อยวิทยาก็เป็นหลิงที่เจออยู่คอลเวนี่หมูเนี่ยทุกงานแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็ที่จะแสดงนะครับในนี้ก็จะมีการแสดงของชนเผ่าอาคาในเขตบ้านทางขอน น้องอันนี้คือการ แล้วก็การแสดงของชนเผ่าอาคาหมู่สามบ้านเพื่อแม่เลี่ยมนะครับ โอ้เรียกตัวโอ้เวียนยาขายาหมูสเล่เอาไปติมาลาจิโยเจ๊โอ้ตัวเนี่ยเดี๋ยวเวียนยาขายาหมูแซ่ในบ้านหุ้ยใช่ครับขอถ่ายรูปอีกรอบนึงเมื่อกี้ได้อีกรอบรูปไม่สวยนะไอ้ท่านนายกครับถ่ายรูปอีกรอบนึงครับท่านนายกครับนายกครับถ่ายรูปอีกรอบกับท่านยุทธชัยครับอีกรอบนึงครับตะกี้มาไม่ทันเลยนายกถามที่จะกับตัวที่การชมพี่เชริโยได้กี่ภาคแล้วนี่หลากหลายสุดยอดกับปลา ใส่กำลังเผาเย้า หลายๆเผ่าอันนี้เป็นอินเดียนแล้วก็ ระหว่างที่ท่านนายกเดินชมนะครับศูนย์ราชการนะครับก็ท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ก็จะได้เชิญชมนะการแสดงจากโรงเรียนบ้านจักรีนะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านจักรีน้อยครับเวลาหน่อย ขอเรียนเชิญครับ ไม่ถึงไงก็เพราะว่าได้ภาษาไม้ ผมต้องเริ่มนะครับการแสดงนะครับจากเด็กๆนะครับโรงเรียนบ้านจักรีของเรานะครับ ตามนายกไปแล้วก็พาไปดูอะไรนะพาไปดูเห็นทุกคนเลยเข้ามาไม่พอเลยนะไอการแสดงของเด็กอ่ะไม่เป็นไรการแสดงก็ช่วยแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูที่เขาเต้นจากที่นู่นน่ะดูช่องนี้ดูช่องนี้ดีนี่ยังไม่เริ่มก็ดูช่องนี้ดีค่ะสวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านจักรีพวกเราจะมาแสดงเพลงข้ามเวลาค่ะ
ปรบมือให้กับการแสดงของบ้านกระคืนหน่อยนะครับ โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญรองประธานสภานะครับอบต.ห้วยชมพูสิทธิชัยแสนพอนะครับมอบรางวัลให้กับน้องๆที่น่ารักบ้านจะคือของเรานะครับโรงเรียนบ้านจะคือนะครับท่านสิทธิชัยนะครับแสนพอรองประธานสภานะครับอบต.ห้วยชมพูนะครับกำลังมอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับโรงเรียนบ้านจะคือนะครับ
ชุดคือเลยย้ายหลีฮิยาบ้านจักคือคอลงเวทาและสอบพี่เชวิแลรองประธานสภาอบตห้วยชมพูยกเวอแม่แหล่ลี่ในสิทธิชัยแสงพอเมวิเจลาเซทับพี่เซ ครับลำดับต่อไปนะครับก็เป็นการแสดงจากน้องๆนักเรียนนะครับบ้านกกน้อยนะครับโรงเรียนบ้านกกน้อยวิทยานะครับ ชุดคือขอจ้าแหล่ลี่ป้อยก็เตมาลาตุเวติชุดแหล่หรือที่จอยแย่บ้านกกน้อยวิทยาจิแม่เล่บ้านกกน้อยวิทยาลาเซทาเลหายูพี่เซ ครับหมู่11ก็เตรียมการแสดงของท่านไว้นะครับหมู่11นะครับถ้าต้องใช้อุปกรณ์อะไรนะครับก็ขอเตรียมนะครับ เปิดโกเล่หมู่11เล่หมู่11ชอกูให้ตาจิแม่เล่หมู่11แม่ค่ะบ้านร่มเย็นจิแม่เล่ยูเมียนเล่ยูเมียนชอจือจิแม่เลยหมู่11นะครับหมู่11อิ่วเมียนนะครับหมู่11บ้านร่มเย็นนะครับเตรียมไว้เลยนะครับต่อจากนี้เลยนะครับขออภัยนะครับแก้ข่าวนะครับแก้นะครับหมู่11นะครับเป็นเผ่าอาขานะครับจากบ้านร่มเย็นเนาะครับเตรียมไว้เลยนะครับหมู่11ชอเวียนยาขายยาจิแม่นี่อย่าใช้ท่าเหลียจะรู้พี่ล้อเล่ค่ะขอเวียนยาขายยาเจบ้านร่มเย็นจิแม่
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบรางวัลนะครับ โดยท่านสมหมายนาทีพัชรานะครับ รองนายกอบต.ห้วยชมพูนะครับครับปรบมือให้หน่อยนะครับน้องๆโรงเรียนบ้านกกน้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านสมหมายนาทีพัทรานะครับรองนายกอบต.ห้วยชมพูนะครับลำดับต่อไปเตรียมไว้เลยนะครับการแสดงของพี่น้องชนเผ่าอาขานะครับหมู่ 11นะครับและหมู่ที่7นะครับบ้านปางขอนนะครับแล้วก็หมู่ที่3บ้านห้วยแม่เลี่ยมนะครับเตรียมไว้ด้วยนะครับท่านที่จะแสดงนะครับขอถ้าต้องเปิดเพลงนะครับเอาเพลงมาที่นี่เลยนะครับที่เครื่องเสียงเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับแล้วก็ชมการแสดงที่ต่อเนื่องนะครับ막 하고 이제 사죠. 이제 사죠.
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับไม่ใช่นายกกำนันปรีชานะครับกนกนาคกุลนะครับกำนันตำบลห้วยชมพูนะครับได้มามอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่11นะครับก็จะมอบรางวัลให้ด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับล่อจูนะครับแหวงซากูนะครับขอเรียนเชิญนะครับครับหมู่7และก็หมู่3นะครับเตรียมตัวไว้นะครับหมู่7ปางขอนนะครับแล้วก็หมู่3นะครับห้วยแม่เรียมนะครับขอได้เตรียมไว้เลยนะครับแล้วก็เอาเพลงนะครับขอรอแป๊บหนึ่งนะครับผู้ใหญ่บ้านจะมามอบรางวัลนะครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่11นะคะที่ให้ความร่วมมือนำชุดการแสดงมาแสดงให้เราเนาะให้เราดูเนาะตอนนี้ก็มอบซองให้กำลังใจกับลูกบ้านเนาะที่เสียสละเวลาเนาะก็พ่อหลวงหมู่7ด้วยนะคะขอเชิญค่ะขอบคุณมากนะคะนี่ก็จะเป็นรางวัลพิเศษเนาะสำหรับพ่อหลวงบ้านนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นชุดการแสดงของหมู่บ้านปางขอนนะคะชื่อชุดการแสดงวันแห่งความสุขนะคะเตรียมพร้อมเลยนะคะเอาเลยค่ะอะไรนะ2013จะเป็นที่หลังได้รีบเอาไม่สวัสดีค่ะนี่ในเดียวค่ะก็จบการแสดงของบ้านปางขอนแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะชุดการแสดงที่สวยงามเนาะก็ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านเลขาทักษิณแสนสุวิโรจน์นะคะมามอบรางวัลให้กับนักแสดงนะคะขอเรียนเชิญท่านเลขาทักษิณแสนสุวิโรจน์นะคะมามอบรางวัลให้กับนักแสดงนะคะยิ้มหน่อยปัสซี่เร็วยิ้มก็ลงมาเที่ยวที่งานครับงานรับสืบสานประเพณีลำดับต่อไปก็จะเป็นพ่อหลวงหมู่7นะคะมอบของรางวัลให้กำลังใจกับนักแสดงนะคะที่มาแสดงในวันนี้นะคะงานใหญ่มากครับงานใหญ่ก็คนเยอะนะครับ4-5 หมู่บ้านแล้วก็สมาชิกสภาอบตนะคะของหมู่7นะคะมอบรางวัลให้กับนักแสดงนะคะแล้วก็ฝากจากพ่อหลวงหมู่11นะคะบ้านร่มเย็นมอบด้วยนะคะแล้วก็ยังไม่จบอีกมีอีกนะคะจากแม่บ้านปางขอนที่สวยงามค่ะชุดการแสดงนี้รางวัลเยอะจริงๆเลยนะคะก็คงจะเป็นรางวัลที่น่าสนใจสำหรับปีต่อๆไปถ้าเรามีก็คงจะมีนักแสดงเพิ่มขึ้นจากนี้นะคะน่าจะสวยงามกว่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญนักแสดงบ้านห้วยแม่เลี่ยมนะคะบ้านห้วยแม่เลี่ยมหมู่ที่3นะคะชื่อชุดการแสดงอาขานะคะอาขาหมู่3มากับไม่ทันนะครับ
ว่าอยู่ ปีนี้เราได้รับความสนใจเนาะแล้วก็ ล้อมรอบไปด้วย สนับสนุนแล้วก็ให้ความร่วมมือจากชุมชนของเราในตำบลห้วยภูของเราเป็นอย่างดีเนาะซึ่งเราก็จะได้มีการแสดงได้เห็นการแสดงของหมู่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลของเรานะคะซึ่งแต่ละหมู่บ้านการแสดงก็จะไม่เหมือนกันเนาะก็ชนเผ่ามันแตกต่างกันเนาะแล้วก็มาชมกันได้เลยนะคะ อันนี้ของหมู่ที่ 3บ้านห้วยแม่เลี่ยมนะคะพรุ่งนี้ก็น่าจะเดินทางไปแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้มาที่นี่แล้วพรุ่งนี้น่าจะเดินทางไปทางแม่ฮ่องสอนคนเยอะมากครับคนเยอะมาก ขอยืมไม้หน่อยวะเชิญชมได้เลยค่ะสำหรับนักแสดงนะคะเอามีเพลงนึงเหรอโอเค
ค่ะก็ขอขอบคุณชุดการแสดงของบ้านห้วยแม่เลี่ยมนะคะลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญท่านรองนายกอบตหิปูนะคะรองสมหมายนาทีพัชรานะคะมามอบของรางวัลให้กับนักแสดงนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3เนาะมามอบรางวัลค่ะแล้วก็มีผู้ช่วยด้วยนะคะ แล้วก็สมาชิกอบตด้วยนะคะมามอบรางวัลค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4นะคะฝากรางวัลมาให้ด้วยค่ะรางวัลล้นหลามเลยนะคะปีนี้นะคะรางวัลเยอะแยะเลยนักแสดงยิ้มหน้าบานกันเชียวปีหน้ามากันเยอะๆนะคะมีน้องพิมพ์นะคะแล้วก็แม่หลวงหมู่7เนาะก็มอบรางวัลให้ด้วยนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญชุดการแสดงของหมู่ที่12บ้านแสนต่อนะคะเตรียมตัวรอเลยนะคะรอข้างเวทีได้เลยนะคะงานนี้กลับไปบ้านนี่ฉลองยาวแน่ๆเลยค่ะได้รางวัลกันเยอะเนาะปีนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะค่ะต่อไปเป็นการแสดงของบ้านแสนต่อหมู่ที่12นะคะชื่อชุดการแสดงว่าเต้นประกอบเพลงกินวอนะคะค่ะขอทุกท่านรับชมรับฟังการแสดงของหมู่ที่12ค่ะ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
กับการแสดงของหมู่ที่ผิดพลาดไปนิดนึงเนาะจบแล้วค่ะกับการแสดงของหมู่ที่ 12 นะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เราเพิ่งประกาศตั้งใหม่ในปีนี้เนาะก็แสดงให้เราเห็นว่าตำบลชมพูของเรามีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะคะลำดับต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 นะคะบ้านปางขอนเนาะมามอบรางวัลให้กับนักแสดงนะคะขอเรียนเชิญค่ะเจอเจอไหมเจอกับมูห้าบุซิปเจอบุซิปที่ไหนบุหลวงถามเนาะนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านใหม่เนาะซึ่งแยกจากหมู่ที่ 4บ้านหาลังเนาะหมู่ที่ 4ก็จะเป็นชุมชนเผ่าอิ้วเมียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเผ่าลาหูเนาะก็อยู่ถักต่อใกล้ๆกันแต่ว่ามีประชากรเยอะเนาะก็เลยแยกหมู่บ้านออกมาเนาะก็ทำให้เรารู้ว่าห้วยภูของเราเก่งกันทุกคนเนาะค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะเราจะชมการแสดงของหมู่ที่ 6บ้านห้วยชมพูนะคะเป็นชุดการแสดงของอิ้วเมียนนะคะชื่อชุดการแสดงว่าชุดการแสดงอิ้วเมียนหมู่ที่ 6นะคะกำหนดการวันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเหลือการแสดงอยู่3ชุดเนาะก็จะเป็นของอิ้วเมียนหมู่6แล้วก็มีของหมู่5แล้วก็หมู่10ที่เป็นลาหูนะคะอีก2ชุดการแสดงสุดท้ายแล้วก็เราก็จะมีการประกวดธิดาชนเผ่านะคะทุกท่านอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะนานๆทีเราจะมีงานอย่างนี้เนาะก็จะเป็นชุดการแสดงของเผ่าอิ้วเมียนในบ้านห้วยชมพูนะคะจะเป็นชุดการแสดงที่มีนักแสดงน่าจะเยอะที่สุดในวันนี้แล้วสำหรับหมู่บ้านนะคะจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะแล้วตอยภูก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้นะคะซากูนะคะหมู่ที่ 6มามอบรางวัลด้วยค่ะหมู่11นะคะหมู่11ขออภัยค่ะพูดผิดค่ะหล่อจูเหวงซากูนะคะขอเชิญพ่อหลวงหล่อจูเหวงซากูพ่อหลวงบ้านหมู่ที่11นะคะเชิญค่ะมามอบรางวัลหน่อยค่ะนักแสดงนะคะเดี๋ยวรับรางวัลจากพ่อหลวงนะคะแล้วก็ขอเชิญพ่อหลวงบ้านหมู่ที่6นะคะมามอบรางวัลให้กำลังใจกับนักแสดงของเรานะคะซึ่งสวยงามมากเลยเนาะแล้วก็พร้อมเพรียงกันมากค่ะเชิญค่ะท่านพ่อหลวงหมู่ที่6แล้วก็ท่านรองสมหมายนะคะเชิญค่ะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4เนาะมอบรางวัลให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเขาฝากพ่อหลวงมาเนาะค่ะเดี๋ยวนักแสดงรอสักครู่นะคะเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษมอบให้ค่ะรอสักครู่ค่ะขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะคะที่มาแสดงให้เราดูเนาะแล้วขอบคุณท่านพ่อหลวงให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับนักแสดงของเรานะคะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงของหมู่ที่5บ้านกกน้อยนะคะมาดิมาเดี๋ยวน้ำ2ไม่ใช่ของใครไม่รู้เอาของให้มาดิเอาของมาให้
การแสดงของบ้านกกน้อยหมู่ที่5นะคะชื่อการแสดงสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหูเดี๋ยวก็เชิญชมการแสดงของหมู่ที่5นะคะเหลือการแสดงอีก2ชุดนะคะเหลือหมู่ที่5แล้วก็หมู่ที่10เนาะเราจะปิดท้ายด้วยเจ้าภาพเนาะ
ขอบคุณค่ะสำหรับการแสดงของหมู่ที่ 5 นะคะ ขอเรียนเชิญท่านพ่อหลวงบ้านนะคะท่านอาโลเยซอกูนะคะพ่อหลวงบ้านหมู่ที่ 3 มามอบรางวัลให้กับนักแสดงนะคะขอเรียนเชิญค่ะท่านพ่อหลวงอาโลนะคะมามอบรางวัลให้กับนักแสดงนะคะพ่อหลวงอาโลนะคะตอนนี้นายกยุทธชัยไอดอลนะคะนายกอบต.ห้วยชมพูนะคะมอบรางวัลพิเศษให้ชุดการแสดงของบ้านกกน้อยนะคะค่ะเนื่องจากเป็นบ้านของท่านนายกเนาะก็จะดูอลังการงานสร้างนิดนึงแล้วก็ท่านนายกก็ได้มอบรางวัลให้เนาะขอบคุณมากค่ะเชิญค่ะท่านพ่อหลวงอาโลมอบรางวัลให้กับนักแสดงนะคะสังเกตดูนะคะปีนี้เราจะเจอนะพ่อหลวงหมู่ที่4นะคะก็ขอมอบรางวัลให้ด้วยนะคะหมู่บ้านใกล้เคียงเนาะก็ยินดีแล้วก็เห็นนักแสดงสวยงามเนาะก็มอบรางวัลให้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงชุดสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้เนาะก็จะเป็นการแสดงของหมู่ที่10บ้านจะคือเนาะชื่อชุดการแสดงเต้นจะคือนะคะหลังจากจบการแสดงของหมู่ที่10นี้แล้วนะคะเราจะมีการประกวดธิดาชนเผ่านะคะวันนี้มีธิดาชนเผ่าส่งเข้าประกวดอยู่8หมู่บ้านนะคะเดี๋ยวเราจะได้ยนต์โฉมนางงามของเราตำบลของเราเนาะทั้ง8ท่านเนาะตำบลของเราเนาะก็มีหลายชนเผ่ามีหลากหลายสีสันเนาะปีนี้ก็เราได้รับเกียรติจากท่านพ่อหลวงเนาะก็ได้อนุเคราะห์สถานที่ให้เรามาจัดโครงการประเพณี4ชนเผ่าของเราในปี 2567 นะบ้านจะคือเนาะ
ก็จะเป็นการแสดงที่ขอบคุณทุกท่านมาด้วยเนาะเป็นการเต้นจะคือเนาะของปีใหม่ใช่ไหมเต้นปีใหม่ละหูเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเต้นจะคือเนาะของชนเผ่าลาหูเนาะส่วนใหญ่จะเต้นในเทศJayo chun ni vừa về lên vừa các cụ cả tuổi hà vừa về lên bây giờ gạt cha là về lên bây giờ gạt cha là về cái tên là chùa คุณยายลองดูก่อนนะคะว่าลูกใครหายนะคะมารับได้ที่หน้าเวทีนะคะ Halo, yakha yale yakha, yakha nang ta yale chulao le, no ya tu cha le vitia chulao, ao khala le cho, cao nào phải cha na.
ขอบคุณมากค่ะสำหรับการแสดงของหมู่ที่10บ้านจะคือนะคะลำดับต่อไปขอเชิญท่านรองวิสิตนะคะ มามอบของรางวัลให้กับนักแสดงด้วยนะคะขอเรียนเชิญท่านรองวิสิตนะคะ มามอบของรางวัลให้กับนักแสดงด้วยนะคะขอเรียนเชิญท่านรองวิสิตนะคะ มามอบของรางวัลให้กับนักแสดงด้วยค่ะเชิญค่ะการแสดงของเราในปีนี้นะคะได้จบลงแล้วเนาะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการประกวดธิดาชนเผ่าวันนี้ปีนี้เราจะมีธิดาชนเผ่าส่งเข้าประกวดอยู่8หมู่บ้านเนาะก็จะมีสาวงามอยู่8ท่านแล้วก็จะมีนักร้องเนาะนักร้องของชนเผ่าอิวเมียนแล้วก็ชนเผ่าลาหูร้องเพลงขั้นระหว่างที่สาวงามพักเนาะค่ะ ขอเชิญสาวงามทั้ง8ท่านนะคะมาที่ข้างเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นโชว์ตัวรอบที่1แล้วนะคะขอเชิญสาวงามทั้ง8ท่านมาข้างเวทีได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเวทีเดินโชว์รอบที่1แล้วนะคะมาแล้วขอลืมล้อเนี่ยเอโปเลขอจ้าเลเตไกจูเวเลยามีฮาเตอีดาเวเลจะขอชอฮิกาโจเวเจเลฮิคามนะคะเดี๋ยวมานั่งอยู่ตรงข้างๆเวทีนี้เลยนะคะมานั่งรอตรงนี้เลยนะคะแต่เรายามีฮาเตอีดาเวเตคาเลชอป้าเวทีอ๋อเจ้าลาโลเจแบเลจะได้คือเลยามีฮาเตอีดาเวเตคาเลข้างหลังเราจะมีลูกโป่งเนาะกับพวงมาลัยด้วยนะคะวันนี้เนาะเราจะมีนางงามขวัญใจประชาชนนะคะหรือว่านางงามที่ได้พวงมาลัยเยอะที่สุดนะคะที่ทุกคนชอบที่สุดเนาะเดี๋ยวก็เชิญชวนทุกท่านนะคะสามารถมาซื้อพวงมาลัยได้นะคะที่ข้างๆเวทีเนาะแต่ก่อนเลยอย่าเพิ่งเฉยยังมีฮะเตะดาวิโอโคโลเลยลูกโป่งจ่อวิจิแม่เลยพวงมาลัยจ่อวิจิชุดที่กันเลยเลยลูกโป่งมากกว่าพวงมาลัยกันมาเวลากว่าขวัญใจมหาชนก็เวนะเลยเอาหมูชอชมาโดโจจาเวเลยยังมีฮะก็เวนะเลยแต่ก่อนที่คือเราก็หนูลูกโป่งมากก็เลยซื้อไปพวงมาลัยที่ผ่าชอเวทีอ๋อเจ้าเวลาปีแผ่วิโยเลยยังมีฮะแต่ดาราตาเวทีกันเลยจ้ะแต่ความที่คือยังมีฮะแต่ดาวิชเปลือกว่ายูเมียนก็เวเลยที่ชดเชยข้อที่พวกเขาการละจุโยเลยเปลือกก็ยังมีฮะแต่ดาเวเลยข้าเปลือกก็ลึกเลยโอ้ไงเจตีลึกจุโยจิแม่เลยโอ้กันลูกเดียวโคโรนาบาเต้นเสร็จได้พอก่อนลูกจุโยเจ้ลำดับต่อไปนะคะเราจะมีการประกวดธิดาชนเผ่านะคะธิดาชนเผ่าก็ปีนี้ก็มีผู้เข้าร่วมประกวดนะคะ8ท่านนะคะ8หมู่บ้านค่ะตัวแทนหมู่บ้านนะคะตัวแทนหมู่บ้านพี่น้องท่านใดอยากจะซื้อลูกโป่งหรือว่าพวงมาลัยนะคะมาซื้อในข้างเวทีนะคะแล้วก็ให้สาวงามได้นะคะรอเคสครับลำดับต่อไปนะครับท่านจะได้ชมนะครับการประกวดธิดานะครับเทพธิดาดอยนะครับตำบลห้วยชมพูของเรานะครับปี 2567 นะครับให้เป็นนะแกรู้อันนี้กรรมการนะสงสัยสมอง
ชิดิโกกติกาเจ้าคนดัดเชเวเลยจะขอเชิญฮิคาจบเวลาเจเลยฮิคาจบเวลาเจแม่เลยตำบลตำบลห้วยชมพูตำบลห้วยชมพูคอโลเวเลยฮิคาออตาลาแล้วยังมีฮาเตอีดัตโยเจแม่ตอนนี้สถานะโสดนะอาจจะมีโสดกันเลยกันแล้วผู้ครอบครัวต้องเป็นมีอายุตั้งแต่5 ปีขึ้นไปแล้วเป็นเมื่อได้แล้วเป็นชาติพันธุ์แต่ก็งาคือเราอยากได้พามาก็เลี้ยวเก่าอยู่เวชเจกาชซื้อไปพวงมาลัยแล้วเมื่อคือจัวมาก็เลยลูกโป่งเล่ลูกโป่งเวลาแผ่ไปโยเล่ครับพี่น้องละหูก็ดีนะครับชนเผ่าต่างๆนะครับวันนี้เรามีการขายพวงมาลัยแล้วก็ลูกโป่งนะครับเราจะนับจำนวนลูกโป่งแล้วก็ยอดขายยอดซื้อนะครับลูกโป่งแล้วก็พวงมาลัยนะครับเพื่อเป็นรางวัลขวัญใจประชาชนนะครับก็มีหลายรางวัลนะคะอย่าเพิ่งเอาละ2 เล่มมาจบไปล้อเลยยังมีฮาเตดาวิอคอโลกะครับวันนี้จะมีนางงามทั้งหมดนะครับ8 ท่านนะครับมาจากหมู่ที่13หมู่ที่7หมู่ที่6หมู่ที่5หมู่ที่8หมู่ที่9หมู่ที่1และหมู่ที่10นะครับค่ะอย่าเพิ่งโชว์เลยยังมีฮาเตดาวิคาเปิดฮีข่าวตาลาตาวิโยเลยฮีกาเลยหมูเต้หมูนี่หมูแซ่หมูอ้อเอาหมูเต้ชื่อแซ่หมูสือหมูคอหมูง่าหมูฮีหมูก้อหมูเต้เต้หมูเต้ชื่อเจเล่ครับไปฮีข่าวตาลาเวลาแม่ยังมีฮะแต่ดาเวครับเราจะมีแบบนี้นะครับวันนี้นะวันนี้ช่วงของการประกวดเราจะบอกว่าเทพธิดานะดูแล้วมันหรูมากนะครับเทพธิดาดอยกันแล้วกันนะครับขอคุณโรเวียมีฮะเจดาจาเวขอคู่เวียมีฮะเลยโอเคนะครับเราจะมีรอบที่1รอบที่2รอบที่3และรอบที่4นะครับรอบที่1นะครับเป็นการแนะนำตัวนะครับยืนบนเวทีทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็โอปอจอเวลอเลยจอเวที่โคตาลาเลเตอีดาตุเวอลอติปอจอเลยอาชุยอตัวเวอลอแนะนำวิเจครับขณะที่มาแนะนำตัวนะครับท่านนายกนะครับอบต.ห้วยชมพูนะครับจะมอบรางวัลนะครับให้กับนางงามทุกท่านนะครับแต่ก็เลยยังมีฮะแต่อีดาลาตาเวเตกาเลยอลอติปอเวทีโคตาลาตาเวชาเลยนายกอบต.เลยนายกอบต.ยตาลาเลเตกาเลยชาลาสปิตุโยเจนะครับแล้วก็จะมีการคัดตัวรอบที่2นะครับเหลือ4คนในรอบที่2นะครับในรอบที่2เนี่ยนะครับเราจะมีการตั้งคำถามนะครับแล้วก็ให้นางงามนะครับได้ตอบคำถามแล้วก็จะคัดตัวเหลือ4คนนะครับแล้วนี่ปฏิปอเลยยังมีฮะแต่อีดาเวลคนละคนเลือกเวลาตอกคอนานี่ปีเวกัสโตกับขอเวนะเลยอุนอนเนี่ยเกเวจะเคยเวทีผ่านยี่เวเลยนี่ปฏิปอท่าคือก็โอ้งานเจที่เลือดจะตุโยเจในรอบที่2เนี่ยนะครับจะเหลือแค่4คนในรอบที่3นะครับในรอบที่3ที่เข้ารอบทั้ง4ท่านนะครับจะได้แสดงความสามารถพิเศษนะครับคนละไม่เกิน3นาทีนะครับแต่ก็เซปอติปอลโกเลยยังมีฮะแต่ดาเวลือวิโอคโลอาชุยอตัวคโลปุ๊บวิเพเวเลยความสามารถพิเศษก็เวนะเลยตีกาเวียเซนาทีอคโลเลยตีตอลาจะตุโยเจครับแล้วก็ในรอบสุดท้ายนะครับก็คือรอบตัดสินนะครับแล้วก็มอบรางวัลนะครับผมเขาเลยมือติปอลโกเลยนาบาติงเซเวียแต่ดาเวนะเลยคือก็อย่าเพิ่งละ2มาจบไปเลยนะครับรางวัลชมเชยนะครับรางวัลขวัญใจประชาชนนะครับรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับรองชนะเลิศอันดับที่1แล้วก็รางวัลชนะเลิศนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งละ2พี่เวเล่รางวัลชมเชยก็เวนะตีฮิบะเจแค่แต่แรกเรียกง่ายคือเมาเวชโดโจเวนะเล่เมาเวชโดโจเวขวัญใจประชาชนก็เวเตลาวันเจ
เพื่อเลยรองชนะเลิศนะบานี่เล่เตกาก็แต่แล้วรองชนะเลิศนะบาเต้เตกาและนาบาเต้เล่นาบาเต้ปิตุโยเจเมเล่ละสอง พร้อมที่จะรับชมกันหรือยังครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นี่ก้าวละนี่ก้าวคนละเซค่ะก็แต่แล้วเลยชุดที่คือสุวิพวงมาลัยแล้วลูกโป่งเวลาแผ่วไว้นะเลยอาชัวโดโจอาชัวปิกาก็เวลาแผ่วไว้เลยเขาเชื่อไว้อยู่เดี๋ยวก่อนเตปอยามีฮัตเตอดาเวเตพาแผ่วเลยนะเลยเลยนี่ก้าวละหนูกะนี่ก้าวเจครับอันนี้ก็ทุกฝ่ายก็เป็นการอันที่พร้อมนะครับมีความพร้อมที่จะแสดงโชว์ข้างบนแล้วนะครับนางงามของเราตอนนี้นะครับมีทั้งหมด8ท่านนะครับท่านที่1นะครับท่านที่1นะครับตัวแทนมาจากหมู่บ้านหมู่ที่13นะครับคุณมนัสนันนะครับเลิศโอ้แม่พิมพ์แล้วไม่เลยเลิศศรีกรนะครับแต่ก็รถอะบัตเต้ก็เรียตาลาจุเวียมีฮัตเตอดาเวหมู่ที่ชิเซลเขาโลลาตาเวอตาเพวิโยนะครับท่านที่2นะครับท่านที่2มาจากหมู่ที่7นะครับตัวแทนจากหมู่ที่7นะครับกฎชกรคุณกฎชกรนะครับบุญยะอากุนะครับแล้วก็หมู่ที่6นะครับปียาพรนะครับหมู่ที่7ทัตติยานะครับหมู่ที่8นะครับนาริสลานะครับรอบนี้นะครับตัวแทนจากหมู่ที่13นะครับปรบมือให้หน่อยนะครับหมู่ที่14เขาโลลาเวเนี่ยเคยาวชอบเจอเพวิโยชนเผ่าลาหูนะครับสวีพวงมาลัยมาโก้ลูกโป่งที่แผ่วิแม่ได้อยู่อย่างอจุลธานี่ก็เป็นตัวแทนจากหมู่5นะครับก็รักใครชอบใครนะครับรักคนไหนชอบคนไหนนะครับเอาพวงมาลัยมาให้ได้เลยนะครับพวงมาลัยแล้วก็ลูกโป่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการนับคะแนนอีกอย่างหนึ่งนะคะใช่ครับอันนี้ก็เป็นการนับคะแนนขวัญใจมหาชนนะครับมหาชนหรือประชาชนนะครับมีย่าเมาไว้ด้วยจอมเลยหลังสองปีตุโยเลยสวีพวงมาลัยเราลูกโป่งย่ามาไว้ชนเตะช้าลำดับที่5นะครับตัวแทนจากหมู่ที่8นะครับคุณนริศลาปากูนะครับปากูนะครับปากูหมู่ที่6ตาลาตาเวนาริสลาปากูลาหูชอเชเพเวโยเป็นพี่น้องชนเผ่าลาหูนะครับสวีพวงมาลัยมาโก้ลูกโป่งที่ขายอยู่ที่ลาเทเวแม่หนูรถจอมเบียเล่หนูที่ลาเทเวแม่พวกเราชอบแล้วก็ชอบคนไหนรักคนไหนนะครับมอบพวงมาลัยได้เลยนะครับฮัลโหลจะได้งานของปีน่าเจ้าเอาเซบ้าดังสวยไหมครับสวยไหมครับดังเลยดังจ้าลำดับถัดไปนะครับคนที่6นะครับตัวแทนจากหมู่9นะครับคุณเบญจทิพย์นะครับเบญจทิพย์นะครับและเรียกของอาติกาหมู่ก้อตาลาตาเวเด็เบญจทิพย์แม่วิโยเคยาวชอบจืดล้อแม่ชนเผ่าอิวเมียนนะครับยานี่แหละด่าและด้วยจอมเวลิสวีพวงมาลัยมาโก้ลิลูกโป่งที่ขาดผู้เล่นพี่แพ้พี่แม่ครับชอบคนไหนนะครับก็มอบพวงมาลัยได้เลยนะครับทั้งพวงมาลัยแล้วก็ลูกโป่งนะครับที่อยู่ในกำมือของท่านนะครับอยู่เล็กลาเซ่ลาแม่หมูเปี้ยเลยสุดจะลาเพแม่แม่ฮัลโหลคนเลยเลยก็โบกไม้โบกมือนะครับชอบคนไหนนะครับหรือเรียกหมายเลขก็ได้นะครับจำชื่อไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการนับคะแนนนะคะใช่ครับทั้งพวงมาลัยแล้วก็ลูกโป่งนะครับยกมือสูงๆนะครับยกมือสูงๆนะครับลำดับถัดไปนะครับลำดับที่7นะครับตัวแทนจากหมู่ที่1นะครับ
คุณมายุรีนะครับ และลิสระติลาโลโกมูนึงโกตาลาตาเวเลโยเวอเมเลมายุรีเซนเช้าจิเมเลเอาเวอนี่ลิสอยาเพเวโย ครับเป็นตัวแทนจากชนเผ่าลีซูนะครับ นาบาคุเปียเลนาบาคุเปีย เลือกหมายเลขนะ นาบาคุเปียเพเวเลกติกาเดินโจโกเวียพี่แม่ฮะที่คือเขาไปชาวผู้สาวผู้จะลาจุโยเลยที่คือโกเลยที่คือเสน่ห์ที่คือเสน่ห์ นะครับลำดับที่8นะครับลำดับที่8นะครับตัวแทนจากหมู่ที่10นะครับตัวแทนจากหมู่ที่10นะครับ แต่หัวฮิกาติกาโลโกเลยมูสิโอตาลาตาวิโยเลยน้ำทิพย์ล่ะน้ำทิพย์เป็นดีเจเลยน้ำทิพย์เลย ตัวเดี๋ยวเราจะเชิญนางงามนะครับเดินหน้าเวทีนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญนางงามมาหน้าเวทีนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงระหว่างของการเดินโชว์นะครับครับต่อไปขอเชิญนางงามนะครับยืนข้างหน้าเลยนะครับมายืน พี่กาบิชอาพี่โลแม่ที่พูดแหละอุศลาลีอุศกุลาอุศกุเตหนูพี่กาบิชอาพี่โลแม่ยกมือยกมือนะครับจะมอบท่านใดนะครับให้ได้ทั้งพวงมาลัยแล้วก็ลูกโป่งนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องบางกรรมการนะครับบางกรรมการเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมอบรางวัลให้ไปด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ我说干嘛干不少，但不懂啦姐。ช่วงนี้ก็เป็นเวลามอบลูกโป่งกับพวงมาลัยนะคะอย่าบังนะครับขอความกรุณาอย่าบังคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการจะได้ดูแล้วก็ให้คะแนนใช่ครับกรรมการไม่เห็นแล้วตัดสินไม่ได้เลยนะครับค่ะช่วงนี้ก็เป็นการมอบพวงมาลัยกับลูกโป่งนะคะฮัลโหลยังมีอะไรเดี๋ยวเพกจ่าเลยกับเพกจ่าจำเลยนางงามอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะนางงามก็อย่าเพิ่งลงนะครับตอนนี้เรายังเป็นช่วงเวลานะครับเวลาของการโชว์ตัวนะครับแล้วก็การให้รางวัลนะครับหลังจากที่นางงามนะครับนางงามทุกท่านโชว์ตัวแล้วก็รับรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกโป่งนะครับพวงมาลัยนะครับเสร็จแล้วก็จะมีการมอบรางวัลนะครับจากนายกอบตนะครับห้วยชมพูนะครับโดยท่านยุทธชัยดอนะครับอ๋อเลยที่คือยังมีเตะดังในเตะเลยฉาเลนายกอบตเลยยุทธชัยไอดอเลยย่อตาลาเล่เตะเลยฉาลาสติลาตุโยเจแม่แต่ก่อนจะได้คืนซื้อเบบี้เวนตอนนี้ยังมีการขายพวงมาลัยนะครับแล้วก็ลูกโป่งนะครับเพื่อที่วันนี้นะครับเราจะได้ขวัญใจประชาชนหรือ
ขวัญใจมหาชนนะครับวันนี้นะครับ 我这里可是没考港话黑姐，如果港话黑姐买嘞，那个湖边还没有。 กองประกวดวันนี้นะครับ วันนี้นะครับได้รับความนุเคราะห์นะครับจาก นายกอบตนะครับนายกอบตห้วยชมพูแล้วก็ฝ่ายจัดการนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับฝ่ายปกครองนะครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เวลามอบนี่มาไก่จ้าล้อเรียเตียเล่เฉากับปีลิเจเล่ยังมีฮัตเตะเรียเตียเล่เฉากับปีลิเจแม่ วันนี้รู้สึกว่าคณะกรรมการของเราจะทำงานหนักมากนะครับวันนี้ คณะกรรมการก็คือจะให้เด็กชนิดคือเราก็ต้องลาเวที เพราะว่านางงามแต่ละท่านนี่ก็สวยมากนะครับ เป็นสวยที่สุดในอบตห้วยชมพูของเรานะครับ ในตำบลห้วยชมพูของเราเนี่ยสวยมากนะครับสวยที่สุดแล้วนะครับวันนี้นะครับ ฮัลโหลพี่ป๋ามาใจเลยฮัปปี้เราแม่ฮัปปี้เราแม่ ในตำบลห้วยชมพูของเรานะครับ ก็มีทั้งหมด 13 หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ 20 หย่อมหมู่บ้านนะครับ วันนี้ก็ตัวแทนจากหมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็มีทั้งหมด8ท่านนะครับนางงามนะครับขณะนี้ก็กำลังรับรางวัลนะฮะจากท่านนายกแล้วก็จากประชาชนทั้งหลายนะครับที่ให้ความสนใจอย่างล้นพ้นนะครับ แต่ก่อนเล่นเชเดบอยยังมีฮัตเตะดาเวเล่ขับเวฮีก็ที่เข้าตาลาตาเวโยเล่แต่ก่อนอย่าเสียท่านายกอบตเรียนนายกอบตกันสอบที่ไตตัวเวโยเล่ยังมีฮัตเตะงานเล่จ้ะแค่แต่แล้วจะได้คืองานคือดอกจอจ้าเวเล่ยังมีฮัตเตะผัดฉะด้วยการมีธรรมาภิบาลนะครับ อย่างมีธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็จะคัดเลือกเหลือ ใครละหูยาพอแล้ว YouTube พอกันเลย 2 ช่องทางนะครับเพจของไฮลาหูยานะครับแล้วก็ลาหู Voice Thailand ทาง YouTube นะครับก็เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับ ก็มีสมาชิกอยู่ประมาณเกือบแสนนะครับ ตอนนี้ก็เราก็กำลังเผยแพร่อยู่นะครับอย่าเสียใจนะครับท่านที่ไม่ได้เข้ารอบนะครับอันนี้คณะกรรมการของเราทำงานอย่างหนักเลยนะครับตอนนี้เพราะว่านางงานของเราเนี่ยสวยๆเชิญค่ะระหว่างนี้กรรมการก็กำลังตัดสินกันอยู่นะคะเพราะว่ารอบนี้จะต้องคัดเลือกให้เหลือ4ท่านค่ะสาวงามจาก8ท่านนะคะจะเหลือ4ท่านค่ะลาเซทาเปียครับปรบมือให้หน่อยนะครับมีร้องเพลงแล้วก็มีนางรำด้วยนะครับมีแดนเซอร์ด้วยนะครับ ชุดก็สวยงามมากเลยนะคะพี่น้องอิวเมียนช่วยแปลให้หน่อยค่ะชุดนี้เป็นชุดการแสดงชื่อว่าอะไรคะยังเท้าเมียนมัวต่อยค่ะเพลงคิดถึงเพลงนี้ชื่อเพลงยังเท้าเมียนมัวต่อยค่ะคิดถึงพี่น้องชาวเมียนค่ะคิดถึงเยี่ยมเมียนยูชอเจทันยูมหาเวลิโคเจคิดถึงพี่น้องเยี่ยมเมียนนะครับเชิญชมได้เลยนะครับลาเซทะเลอยู่พี่อาเซเหี่ยวชาเลนจีชาโหจุ๊บเปอ้อนอยู่ครับขอบคุณนะครับตู้ฟูเดินตู้ลอยขอบคุณชุดการแสดงจากพี่น้องอิวเมียนนะครับโอกาสต่อไปนะครับกำนันปรีชานะครับจะมอบ
รางวัลให้กับนักแสดงทุกท่านนะครับ ค่ะ ขอยืนอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ค่ะ หลังจากนั้นก็นายกอบตจะมามอบอีกรางวัลหนึ่งนะคะ โอ้ ค่ะ มีรางวัลมากมายเลยนะคะสำหรับชุดการแสดงแต่ละชุดนะคะ ค่ะท่านกำนันปรีชานะคะ มอบรางวัลให้กับพี่น้องเอี้ยวเมียนค่ะ ครับปรบมือให้หน่อยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับนายกอบตนะครับ ท่านยุทธชัยนะครับจะมอบรางวัลเช่นเดียวกันนะครับ เรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะครับ ค่ะตอนนี้ที่ห้องน้ำนะคะระบบไฟมีปัญหานะคะ พี่น้องที่ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงนะคะอย่าเพิ่งไปห้องน้ำนะคะ ช่วงนี้เมื่อกี้มีคนไฟดูดนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะลำดับต่อไปนะครับ เราจะเชิญนางงามทั้งหมดนะครับ8 ท่านค่ะ 8 ท่านนะครับ ค่ะ ขึ้นมาบนเวทีอีกรอบหนึ่งรอบนี้เราจะมีการให้คำถามนะครับ ให้คำถามแล้วก็ตอบคำถามนะครับ แล้วก็แนะนำตัวเองด้วยนะคะ เป็นการแนะนำตัวเองแล้วก็จะมีการตั้งคำถามให้กับนางงามนะครับ แล้วก็จะมีการคัดเลือกเหลือ4 ท่านสุดท้ายนะครับ ค่ะลำดับต่อไปนี่นะคะ ขอเชิญนางงามทุกท่านขึ้นเวทีค่ะ เรียนเชิญนะครับ แล้วก็แนะนำตัวนะครับ จะได้เคยเลยยามีฮะขับเป้ตาลาเลยย่อตัวเลติกาเนี่ยนำตัวติลาจิโยคาเตลกรรมการเลยนั่นจะไว้ต้องโคตรผัดฉากขอไว้หน้าเลยยามีฮะติกาเลยยังค่ะครับลำดับต่อไปนะครับ เราจะให้นางงามทุกท่านนะครับได้แนะนำตัวเองนะครับ เริ่มจากฝั่งนู้นก่อ จาน ก นะคะ ลำดับเบอร์1นะครับ อาจารย์จุดมาได้กินเจ้าย่าเมียนหมวยต่อยจุงโอสวัสดีคณะกรรมการนายกอบตนายผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะดิฉันชื่อนางสาวมนัสนันเลิศอดิกรเป็นตัวแทนของหมู่บ้านภูฟ้าหมู่ที่ 13 ค่ะ ขอแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะหมายเลข 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ปรบมือหน่อยนะครับ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวงานคนแรกนะคะหมายเลข 1 ค่ะ อุดูถึงมาสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกฤษกรวิยากูชื่อเล่นชื่อวัวค่ะอายุ 18 ปีปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายค่ะสาขาวิชาการท่องเที่ยวเป็นตัวแทนของหมู่ 7 ตำบลห้วยชมพูบ้านฟังขอนส่งเข้าประกวดค่ะขอบคุณค่ะปรบมือให้หน่อยครับ แตงออนเมียนมัวต่อยเย่บัวเหี่ยวก็เหียนโอเย่เป็นผู้ชมพูเมียนอย่าห้อยเย่จะเป็นเมียนจอยโทษแต่เมียนมัวต่อยเย่วมเหี่ยวโอในจริงโอสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปิยาพรพรโชคอนันต์กุลอายุ 17 ปีปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทย์คณิตโรงเรียนฝั่งชนูปถัมภ์ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงานอีกท่านหนึ่งนะคะ ครับผม อนุรักษ์วัฒนธรรม4ชนเผ่ามนต์เสน่ห์แห่งขุบเขารากเหง้าแห่งชาติพันธุ์สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวทิตยาเมืองทองอายุ 17 ปี ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์คณะผู้บริหารและผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ส่งเข้าประกวดค่ะเยกดหน่อยเมียนเยบัวหิวยิ่งกวนละปุงเมียนโอเยเจ็บเปียกหยางตกโซเอียมดำลงทมเมียนหมดต่อยาชุ่มช้ำลงเท้าเถียงตามโอแรงจริงช้ำ Hello everyone, my name is Tiya Meng Thong. I'm 17 years old. I'm studying at Damrong Rat Songkhraw School. Thank you. ในอ้อมกอดแห่งขุนเขาชุมชนเราสร้างคนดีอบดาจ้าเหมอวิอันเต้เผางานาได้โอจิแมเหมอเล่ยันกางาตัวแทนหมู่8ปักคาเลเวเล่ตาโกยันกาวิอันเต้ผาเล่งากำลังใจกับเปียเหมอขอกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวในสลาป่ากูอายุ 18 ปีเป็นตัวแทนของหมู่ 8 บ้านจานูค่ะปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายสาขาแฟชั่นและสินทอชั้นปีที่ 3 ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการและพ่อหลวงบ้านหมู่ 8 ด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงตบมือค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเบญจทิพย์ พุทธเสถียรชัยปัจจุบันอายุ 16 ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนแม่อายวิทยาคมค่ะเย่เหี่ยวเบญจทิพย์โออย่าจุ้งมือต่อยต่อก็คุณกำลังใจเยโอ大家好我赵杨一山我的菜名字叫นางสาวเบญจทิพย์ พุทธเสถียรชัย我在学习美爱学校我在高2了请大家给我鼓励啊谢谢มาควางวาลิสุมิมิสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเมยุริแสนเช้าอายุ 19 ปีค่ะตอนนี้จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 62 ค่ะมาจากหมู่ 1 ตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายผู้ใหญ่บ้านกระโดงนาฏปีชากระโดงนาฏกุลส่งเข้าประกวดค่ะอุดุทุมาแป่งงอนคว้าอบูจาเว้นเตพังงานน้ำทิพย์จัดเลยไม่เวโยอาสาติสุสขอจากคือข้าโลโมสามีเชเวโยปลวาจากคือข้าวเวดวนเน่ประดับชมพูโซตาเวโยอบูจา Hello ladies and gentlemen my name is Namtip Jatle I am 17 years old I am study is at บ้านจักคือสักคูมัธยมทีสวัสดีท่านนายกอบต.ตำบลห้วยชมพูคณะกรรมการทุกท่านผู้นำชุมชนหมู่บ้านและพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะดิฉันนางสาวน้ำทิพย์จันแลอายุ 17 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านจักคือส่งเข้าประกาศโดยนายดวนเน่ประดับชมพูผู้ใหญ่บ้านจักคือหมู่ 10 ค่ะขอบคุณค่ะและเชิญท่านผู้มาปรบมือด้วยนะครับลำดับต่อไปนะคะลำดับต่อไปนะครับมีคำถามมาแล้วนะฮะใช่ค่ะเราก็จะให้นางงามแต่ละท่านนะครับเขาจับเองได้จับเองนะครับไม่รู้จะได้คำถามอะไรนะคะเพราะว่าใส่ซองไว้ระหว่างที่รอคำถามนะครับรถยนต์นะครับรถยนต์ขอไข่จอจาน5621นะครับจอดอยู่ที่บ้านหมอเฉลิมชัยนะครับไปที่รถของท่านด่วนนะครับรถยนต์ขอไข่จอจาน5621นะครับจอดอยู่ที่บ้านหมอเฉลิมชัยนะครับขอไปที่รถของท่านด่วนตอนนี้เลยนะครับครับลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไป
เราจะให้นางงามแต่ละท่านนะครับ ได้แกะซองของท่านนะครับว่าแล้วก็ดูว่าท่านได้คำถามอะไรนะครับ เราจะให้เวลานะครับตอนนี้คือ ค่ะแล้วก็ให้ส่งมาให้พิธีกรนะคะ โอเคค่ะ จะให้ใครตอบก่อนครับ ค่ะ คนแรกนะคะหมายเลข8นะคะ ได้คำถามว่า หมายเลข8เลยรู้สึกว่าเป็นเจ้าภาพเลยนะครับ ได้คำถามว่า คุณได้อะไรจากการประกวดธิดาดอยครั้งนี้โอ้โห ค่ะ ตอบคำถามเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันก็ได้ประสบการณ์และการแสดงออกมากขึ้น ได้แต่งกายชุดวัฒนธรรมของชมเผ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะท่านต่อไปนะคะ ครับ แกะคำถามแล้วก็ส่งมาให้นะคะ โอเค คำถามนะครับฟังดีๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรีบเร่งนะครับ หมายเลข7นะครับได้คำถามว่า คุณคิดว่าจะปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเยาวชน รักษาวัฒนธรรมอันดีงามอย่างไรชัดไหมครับ อีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณคิดว่าจะปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนรักษาวัฒนธรรมอันดีงามอย่างไรนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นประเพณีคือสืบสานวัฒนธรรมสีชมพูใช่ไหมคะ เราก็จะแบบให้รวมตัวกันแล้วก็มาแบ่งปันวัฒนธรรมของตัวเอง แล้วก็ให้แบบคนรุ่นหลังสืบต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับหมายเลข6นะครับฟังดีๆนะครับคำถามนี้ถามว่าการจัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ดีในความคิดของคุณคืออะไรนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ การจัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ดีในความคิดของคุณคืออะไรนะครับ ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ แน่นอนนะคะว่าในช่วงนี้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดมีอยู่มากมายนะคะค่ะก็อยากให้ประเทศไทยมีกฎหมายที่เข้มงวดที่แข็งแรงมากกว่านี้ค่ะ เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ และอยากให้มีกฎหมายที่เข้มแข็งมากกว่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะครับครับคำถามของหมายเลข5นะครับถามว่าคุณจะมีส่วนช่วยในการรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับ คุณจะมีส่วนช่วยในการรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างไรครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันจะแนะนำประชาชนให้ช่วยกันใช้ถุงผ้านะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกนะคะทำให้โลกร้อนค่ะ แล้วก็เป็นอันตรายกับสัตว์ด้วยค่ะ และหนูก็จะขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันใช้แก้วนะคะ แก้วที่สามารถเอาไปใส่ของได้อีกนะคะ เช่นก็คือสามารถใช้ซ้ำได้นะคะค่ะแล้วเราจะได้ลดการใช้พลาสติกแก้วด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะครับคำถามของหมายเลข4นะครับหากคุณได้ตำแหน่งธิดาชนเผ่าคุณจะมีส่วนช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมชนเผ่าของคุณอย่างไรนะครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับหากคุณได้ตำแหน่งธิดาชนเผ่าคุณจะมีส่วนช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมชนเผ่าของคุณอย่างไรนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันจะมีการส่งเสริมวัฒนธรรมชนเผ่าของตัวเองโดยการไปออกงานต่างๆเพื่อที่จะให้ผู้คนทั่วไปได้รับรู้และถึงวัฒนธรรมของเรา และในตอนนี้การใช้โซเชียลมีเดียกันอย่างเช่นการเล่น TikTok ค่ะสามารถทำในการเผยแพร่วัฒนธรรมของเราให้ทุกคนได้รู้ได้รับรู้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับหมายเลข4นะครับลำดับต่อไปนะครับ เป็นคำถามของหมายเลข3นะครับ ถามว่าคุณมีวิธีอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของคุณให้คงอยู่สืบไปอย่างไรนะครับ อีกครั้งนะครับ คุณมีวิธีอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของคุณให้คงอยู่สืบไปอย่างไรค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ฉันคิดว่าในประเพณีของดิฉันนั้นมีด้านภาษาการพูดหรือว่าการแต่งกายนั้นที่จะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วดิฉันก็อยากจะให้ทุกคนนั้นที่จะแบบได้รับรู้ถึงการแต่งกายหรือว่าภาษาของดิฉันเพื่อที่ในประเทศไทยนั้นมีชาวต่างชาติที่จะเข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้หรือว่าศึกษาวัฒนธรรมของเราอยู่แล้วดิฉันก็อยากจะให้ชาวต่างชาตินั้นที่จะเรียนรู้ชนเผ่าหรือว่าประเพณีของเรานั้นที่จะไปเผยแพร่ในต่างประเทศของเขาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับสำหรับหมายเลข3นะครับคำถามต่อไปนะครับของหมายเลข2นะครับถามว่าความไม่เท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิงเรื่องใดที่คุณยังพบเห็นในปัจจุบันและจะแก้ด้วยวิธีใดนะครับครั้งนะครับความไม่เท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิงเรื่องใดที่คุณยังพบเห็นในปัจจุบันและจะแก้ด้วยวิธีใดนะครับค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะความไม่เท่าเทียมสำหรับหนูนะคะ ปัจจุบันใช่ไหมคะมีเพศสังที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็คนในสังคมนะคะเป็นที่ไม่ค่อยยอมรับใช่ไหมคะส่วนวิธีแก้นะคะก็อยากให้คนในสังคมยอมรับมากกว่านี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามนะครับหมายเลข1นะครับฟังดีๆนะครับผมจะอ่าน2รอบนะครับคุณคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยต้องการอะไรที่สุดนะครับอีกครั้งนะครับคุณคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยต้องการอะไรที่สุดนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับดิฉันคิดว่าประเทศไทยต้องการการพัฒนาประเทศที่มั่นคงและเจริญก้าวหน้าเศรษฐกิจและก็อาชีพถ้าเราประเทศเราพัฒนามั่นคงมีอาชีพเศรษฐกิจที่ดีแล้วก็อนาคตเราก็จะดีพี่น้องประเทศไทยก็ไม่ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศไม่ต้องไปเป็นแรงงานที่ต่างประเทศแล้วรายได้เราก็จะหมุนเวียนในประเทศทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะขอบคุณนะครับปรบมือให้กับนางงามทุกท่านนะครับทั้ง8ท่านนะครับระหว่างนี้ก็จะขอเชิญนะครับนางงามทุกท่านนะเดินอีก1รอบแล้วก็ลงเวทีนะครับค่ะระหว่างนั้นก็ขอให้พี่น้องอาค่ะที่จะมีการแสดงเตรียมตัวนะคะค่ะเดินมาเลยค่ะแต่ละท่านค่ะขณะนี้ก็คณะกรรมการจะเริ่มทำงานแล้วนะครับประมวลผลนะครับการให้คะแนนของคณะกรรมการแต่ละท่านก็จะให้จากทั้งความรู้ความสามารถและก็ในการตอบคำถามนะครับค่ะขณะนี้นะคะชอบสาวงามท่านใดนะคะก็สามารถให้ลูกโป่งกับพวงมาลัยได้นะคะระหว่างที่เดินมาค่ะเดี๋ยวนะคะให้ท่านนี้ค่ะว่าเขากำลังการไม่เห็นคดีเวลานี้ก็ให้ลูกโป่งและก็พวงมาลัยได้นะครับเพราะว่ายังเป็นการสะสมคะแนนสำหรับขวัญใจประชาชนหรือขวัญใจมหาชนนะครับสามารถมอบลูกโป่งกับพวงมาลัยได้นะคะระหว่างที่เดินมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการนับคะแนนนะคะใช่ครับใช่ทดสอบได้ค่ะเดี๋ยวเขาเล่นชนิดขอยามีฮะแต่ดาวเยาโคโลเลสวิคอมาโกลูกโป่งเตผาปีแพวิโย
แต่เขาเลยจะได้ป้อกรรมการยุคือก่อนโดนชิงเชเวเรียกโอกาหรือจุเวเล่ ครับ โอการ อบนี้นะครับเราจะคัดให้เหลือ4ท่านนะครับนางงามที่จะเข้ารอบต่อไป4ท่านสุดท้ายนะครับคณะกรรมการก็กำลังประมวลผลนะครับในการให้คะแนนนะครับตอนนี้ค่ะหลังจากนางงามคนนี้ลงนะคะจะมีการร้องเพลงของพี่น้องอาขานะคะอย่าเพื่อชอลีโคกาเวกาโจเฮแมงอะคือเราย่านักร้องลีโคมากากาเซเวแม่เราชมว่าข้อก็เวเล่เมวิชอแค่ต่อจอเจครับนักร้องนะครับนักร้องอาขานะครับมาหรือยังครับเพื่อไม่ให้การเป็นเสียงเวลานะคะขอให้พี่นักร้องอาขาเตรียมตัวนะคะเวลานี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านได้ฟังเพลงเพราะจากนักร้องชนเผ่าอาขานะครับขอเรียนเชิญครับขอเสียงตบมือต้อนรับค่ะLa seta pia se mele a khaya vele khoyo chile พร้อมหรือยังคะนักร้องอาขาโอเคพร้อมแล้วนะคะโอ้งานคือลาหูยาค่ะข้อกาบิเจงานว่าขาที่หล่อเว้ย Hello 아들 아카자 아예 아니들 라체마로 뉴지아로 아니잘래 가바을레 에어도 차차네 조아나루 알라자네마 오케이 아카자 조아나루 라파테네오시 오케이 오 샤에티가 메아치 알로로 에 아소야 메알레 저 나비티오 Sekolah ya pak kaca. Oh, ya hotel view. Tam hame na ngami ngajai. Ame cepat. Halo. Ti kono goja sekolah kono leo view nyu. 아슈베야레나 아제아니도 알리야티가 뽀모타레 드까 아슈가 알리마시 쿠골라오 아카마시 모스마시 rồi sao mà suy yo yo asuya be ka cho na ve the sekolah le nga ka kece ka tela ve le ya pa e tinga akale se kho มอบให้กับอบต.ครับผมยาจะบ่าชูยากับฮัตสขอละเล่ตะโกยานาเล่ายานาแม่ยานามาเสเลโชก็ข้าพอข้าต้องก็ฮัตสขอละแม่
apa eba mau balik. Kita kerja kau melek kau mah. Kita mai hati lu. Bu ya. Coba cuma nobe. Coba nobe. Halo. Akaza zona lula fotene gapine lashe. Okay.
อาคานุชามาดิอากาสลัดอายาพับบินเนมาดิอาคานุชามาดิกิเลงมาดีครับก็ขอขอบคุณนะครับนักร้องนะครับภาษาอาคานะครับก็ได้ร้องเพลงจบไปแล้วนะครับดีเจไปไหนแล้วดีเจนะครับโบ ขอเรียนเชิญนะครับลำดับต่อไปนะครับเราจะมีการนะครับคัดเหลือ4คนนะครับในรอบต่อไปนะครับครับรอบต่อไปนะครับก็จะมีคัดเลือกเหลือ4ท่านนะครับแล้วก็ในรอบนี้นะครับเราจะมีการให้แสดงความสามารถนะครับของนางงามที่เข้ารอบนะครับตอนนี้ก็คะแนนก็อยู่ในมือของคณะกรรมการทั้ง3ท่านแล้วนะครับค่ะก็จะให้แสดงไม่เกินคนละ3 นาทีนะคะใช่ครับแสดงความสามารถพิเศษนะคะตอนนี้ทางคณะกรรมการถ้าจะยังรวบรวมคะแนนไม่เสร็จถ้าคณะกรรมการนะครับรวมคะแนนเสร็จแล้วนะครับก็ยื่นมาทางบนเวทีได้เลยนะครับค่ะตอนนี้กรรมการก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตัดสินนะครับอยู่ระหว่างการนับคะแนนนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้นะครับกำลังรวมคะแนนนะครับยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จนะครับก็เลยจะขอเชิญนักร้องลาหูขึ้นมาร้องเพลง1 เพลงนะคะปีที่4เต้าเลยนะปีที่4ก็เลยนะปีที่4แถวเราจีละเซทับเปียเลยปีที่4เลยปีที่4คุณยายดีสี่นะครับคุณยายนะเราเรียกว่าคุณยายนะแต่ว่าขึ้นมาแล้วจะตกใจแน่นอนนะครับเพราะว่าเขายังไม่ใช่คุณยายเนาะตอนนี้ก็เป็นนักร้องลาหูนะคะเอาเรียนเชิญนะครับปีที่4ลิโคกามาลาจิโยเบลาเซทาเลฮายูเบียเซโลอาลูจะเล่ปะอาคาคนนี้ก็เกาละแล้วปีนี้มาโคกับวิ่งกายกับป้าก็ไปอาลูจะปัจจัยอาปีนี้มากับวิ่งเจ้าแม่อาเปียคนนี้ก็เกาละวิ่งมาอยากค่ะหนูเวนายโยปตชอบแปะปตกาเลยลาปีเลยแต่ก็อยากเพื่ออันนี้น่าก็จะโมดาลาวิเตจิมากกาลาวิกาโมวิโอเล่จากที่เขาอุทาติปอดีเจนักบุกงาเกติเกคาตุโยฮัลโหลพี่จะแค่เตล่าเลยโดนวิลิคอนเทมิเมกายปะโตโมกับมาเลเซียเมเลงาชิงาดอกกับฮับเปียเชียวเปียฮาเบียยังอมาเลจกาเจเมเลตาเลเจเมเลเตยาเลเลกะฮาเบียเลโชยาเวอาสาโยเจเมื่อกี้ก็อยู่ในช่วงรวมคะแนนนะครับรู้สึกเงียบๆไปก็เลยสร้างบรรยากาศให้พวกเราคึกครื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลานี้เราเชื่อว่าคะแนนจะอยู่ในมือของกรรมการแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะโยนขึ้นมาให้พวกเรานะครับที่บนเวทีนี้นะครับเตะโปะเลยสารจักรโบคะแนนได้มาถึงครับ
ในมือพิธีกรแล้วนะคะ ตื่นเต้นไหมครับโอ้โหนะครับ สลัดจักรโบ ตอนนี้ ไม่ใช่แค่พี่น้องตื่นเต้นนะ ผู้เข้าประกวดทุกท่านก็ตื่นเต้นมาก ใช่นะครับ ค่ะ ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ค่ะ นางงามที่เข้ารอบ4ท่านสุดท้ายนะครับ ขอดนตรีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ ผู้เข้ารอบ ท่านที่1นะครับ ได้แก่ หมายเลข หมายเลข1ครับ1นะครับ นาปาเต้เนี่ยโอ้งามเดียวคอโรหรือตาเวลรอบติง หมายเลข1นะครับตัวแทนจากหมู่ที่13นะครับ หมู่ที่13แม่เนี่ย ผู้เข้ารอบท่านที่2นะครับเบอร์ หมายเลข 5นะครับหมายเลข5จากหมู่8นะครับ ตัวแทนจากหมู่8ค่ะ และลำดับต่อไปนะครับตื่นเต้นมากเลยนะครับโอ้โห ดนตรีก็เร้าใจค่ะ ครับหมายเลข4 ตัวแทนหมู่5หมายเลข4ตัวแทนหมู่5นะคะ นางงามของเราได้เก่งๆแล้วก็สวยทุกคนนะครับ และลำดับนะครับที่4นะครับหมายเลข หมายเลข หมายเลขอะไรหมายเลข2นะครับตัวแทนจากหมู่7นะครับหมายเลข2นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้ารอบ4คนสุดท้ายนะคะ นะครับดูได้นะครับ อันนี้คณะกรรมการส่งมาให้เรานะครับ เป็นตัวแทนจากหมู่13หมู่8หมู่5และก็หมู่7นะครับท่านทั้ง4ท่านนี้นะครับเป็นผู้เข้ารอบ4คนสุดท้ายนะครับ ค่ะ รอบนี้จะได้แสดงความสามารถพิเศษคนละ3นาทีนะคะค่ะเริ่มจากไหนล่ะค่ะก็เรียงลำดับจากหมายเลข1นะคะตัวแทนหมู่ที่13ก่อนนะคะค่ะเชิญค่ะ หมายเลข13หมายเลข1นะครับจากหมู่13นะครับนางสาวมนัสนันนะครับวันนี้จะมาเขาบอกว่าต้องเตรียมตัวก่อน เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนชุดค่ะ ครับเนื่องจากว่านางงามต้องเตรียมตัวนิดนึงนะครับก็เลยต้องมีการขั้นรายการนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดด้วยนะครับก็เลยช่วงนี้ก็อาจจะขอนางงามนะครับเดิน1รอบแล้วก็ลงเวทีไปเปลี่ยนเพื่อจะไปเตรียมตัวนะครับเราก็จะเรียงตามเบอร์เมื่อกี้เลยนะครับเบอร์ท่านแรกก็คือเบอร์1นะครับท่านที่2คือเบอร์5แล้วก็ท่านที่3คือเบอร์4แล้วก็ท่านที่4คือเบอร์2นะครับในระหว่างที่ขั้นรายการนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญครับอยากจะเรียนเชิญนักร้องนะครับจากลิซูนะครับค่ะนักร้องจากลิซูนะคะวันนี้เรามีนักร้องมากมายนะครับวันนี้ไม่ไล่ไม่เลิกนะครับเวทีไฟไม่ดับเราจะไม่เลิกนะครับไปถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับเนื่องจากว่าเวลานี้ก็ยังไม่ได้มีการแสดงคอนเสิร์ตนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้มันแน่นอนนะครับขอพี่น้องลีซูที่จะขึ้นมาร้องเพลงนะคะเตรียมตัวนะคะหลังจากที่นางงามนะคะทั้ง4ท่านลงจากเวทีแล้วก็จะให้พี่น้องลีซูขึ้นมาร้องเพลงนะคะจอเล่เรื่องการตาเวอเลยพวกโอกาโยเลยโอกาไม่จำที่คือ
yo huga ko ida se be me ashutinga le ama ga tu le te ko ga ko ida se beค่ะเรียนเชิญเลยนะคะนักร้องจากพี่น้องลีซูขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องพี่น้องลีซูนะคะฮัลโหลลีซูจีซูฟ้ามาจ้าลีซูมาจ้าเจ้าไงมึงก็ที่จุดวันนี้ใช่ไหมยะอาจุฟิมาลิสุญญาโน่ลุยมาจุลางาไปที่จุมาวันนี้เชลงอ่ะก็ขอบคุณนะครับทีมงานที่มอบเวลาให้กับพี่น้องลีซูนะครับเพลงที่ผมจะร้องก็มีชื่ออยู่ว่าลีซูเนี่ยต้นกำเนิดมาจากถิ่นพม่านู่นนะครับก็เชิญรับฟังครับรางวัลนะครับให้กับนักร้องนะครับลีซูนะครับ นักร้องลีซูนะคะค่ะเรียนเชิญ เรียนเชิญครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยนะคะค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดงความสามารถพิเศษนะคะค่ะสาวงามทั้ง4ท่านนะคะค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะจะเป็นชุดการแสดงนะคะรำพัดค่ะครับรอบนี้นะครับเราก็จะให้นักแสดงนะครับสาวงามนะครับแสดงนะครับก็จะความสามารถพิเศษนะครับรำพัดนะครับหมายเลขหนึ่งรำพัดนะคะหมายเลข5รำล้านนาไทยนะคะแล้วก็หมายเลข4ร้องเพลงเกินต้านนะครับค่ะเป็นตัวแทนจังหวัดเชียงรายแข่งขัน To be number one โอ้โหนะครับส่วนหมายเลข2นะครับต้องรอแป๊บนะครับหมายเลข2ยังคิดการแสดงไม่ได้นะคะสาวงามแต่ละท่านนะคะไม่เกิน3นาทีนะคะครับไม่เกิน3นาทีนะครับเต็มที่นะฮะเราให้เวลา3นาทีนะครับครับขอเรียนเชิญนะครับนางงามหมายเลข1นะครับชุดการแสดงที่ชื่อว่ารำพัดนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลข1ค่ะนี่ก็เป็นชุดการแสดงความสามารถพิเศษนะคะต่อไปนางงามหมายเลข5ค่ะชุดการแสดงรำข้าวล้านนาไทยนะคะรำล้านนาไทยนะครับครับขอเชิญชมนะครับการแสดงรำล้านนาไทยนะครับณบัดนี้เลยนะครับเอาปรบมือหน่อยครับ
ชิญรับชมได้เลยค่ะโอ้โห ขอบคุณ ช้อย นะครับ มากเลยนะคะ นะครับนางงามหมายเลข5นะครับโอ้โหที่จริงแล้วเพลงยาวกว่านี้นะครับ การแสดงยังไม่จบแต่เนื่องจากว่าเรามีจำกัดเวลานะครับอันนี้นะครับ ค่ะคนละ3 นาที คนละ นะคะ 3 นาทีนะครับ ค่ะ คณะกรรมการก็คิดตามเวลา3 นาทีนะครับ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ค ห รับ มายเลข ผม 4นะคะ ร้องเพลงเกินต้านนะครับ ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ครับ ตลาดท่านเนี่ยท้องรู้ว่าอาหารหรือว่าครับยืดท้องแผ่นเบียนว่าตั้งดีไฟตรงนี้เห็นดีตั้งดีมาใบพุทธรอสักครู่นะครับ อีกแล้วทุกทีที่หันมาเห็นเธอเมื่อไรหัวใจก็เริ่มอ่อนแอยิ้มมานี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอก็สู้จะคงไม่ไหวคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าตอนมันคิดถึงตลอดหาทุกคนไม่อยู่ขอบคุณค่ะ ครับขอบคุณนางงาม ต่อไปจะเป็นการแสดงชุดของหมายเลข2นะคะ มาในชุดอาขายาค่ะ นะครับ ขอเชิญชมได้ณบัดนี้เลยนะครับ ค่ะ นายกมอบลูกโป่งให้สาวงามนะคะค่ะ นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับวันต่อไปนะครับรับมอบลูกโป่งนะครับ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลข2นะคะ มาการแสดงชื่อว่าอาขายา ค่ะก็สวัสดีนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการแสดงนะคะ หนูก็อยากจะชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาจิบกาแฟแรงปังขอนค่ะ หมู่บ้านหนูนะคะ ก็เป็นแหล่งปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะคะ แล้วก็ยังได้รางวัลในการไปส่งประกวดกาแฟระดับต้นๆของประเทศค่ะ แล้วก็จุดไฮไลท์ของหมู่บ้านหนูนะคะ ก็จะเป็นดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองหนาวค่ะขอบคุณค่ะ หากล้องไม่เจอ อะไรเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ ค
เวลานี้ก็3 ทุ่มแล้ว นะครับ ค่ะ ขอเรียนเชิญนางงามทุกท่าน ขอเรีย นะ น ครั เชิ บ ญค่ะ สี่ 4 ท่านนะครับ ค่ะ 4 ท่านสุดท้ายนะครับ ค่ะ ท่านที่จะมอบลูกโป่งแล้วก็พวงมาลัยนะครับ ก็เตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะครับ ค่ะ เราจะให้เวลา3 นาทีนะคะ เราจะให้เวลาไม่เกิน3 นาทีนะ ค่ะ ครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเราก็จะมีการรวมคะแนนนะครับ ค่ะ ขวัญใจประชาชนค่ะ ครับผมแล้วก็เราจะมีการมอบคะแนนให้คะแนนทั้งหมดเลยนะครับ 1 2 3 1 2 3เลยนะครับ ค่ะ แล้วก็ในสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเชิญนางงามทุกคน ที่ส่งเข้าประกวดค่ะ ตัวแทนหมู่บ้าน คนที่คนที่8นะครับ ค่ะ เพื่อที่จะถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ค่ะ เวลานี้ ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ สามารถมอบลูกโป่งกับพวงมาลัยได้เลยนะคะ เวลานี้นะคะ ให้3 นาทีค่ะ ค่ะ จะมอบให้ท่านไหนก็ชูนิ้วมานะคะ เรียกเบอร์นะครับเรียกเบอร์ ชูนิ้วมาหมายเลขอะไร หมายเลข3ก็3นะคะ1ก็1 มีหมายเลข ค่ะ 1 หมายเลข 5 หมายเลข 2 นะครับ และเก่งนะครับ ค่ะ ทุกคนมีความสามารถพิเศษนะคะ ใช่ครับใช่ครับ ค่ะ เวลานี้ก็กรรมการกำลังรวมคะแนนนะคะ ขอเชิญนางงามนะครับลงเวทีได้นะครับ ให้คณะกรรมการได้รวมคะแนนนะครับ แล้วก็ระหว่างที่นับคะแนนขวัญใจประชาชนนะครับ ค่ะ ขอเชิญนักร้องนะครับจากลาหูนะค ป รับ ระเทศเมียนมาบ้างค่ะสลัดจากกระโบ อ๋อเมียนมาใช่ไหมโอเค แต่ก่อนจะได้คือเลยมัมมีป้าเวลิข้อกาเซมาเตกาเลยหลักสาวเวสลามานาซิคือตาลาเลยลิข้อเตปกาลาจิโยเลยสลามานาซิคือคนนักเก่าล่ะโอ้เลยแค่ก็ลาเซทาซิเมเฮ้เลยสามานาซิคือค่ะกระเชียเลยนะค่ะระหว่างรอนะคะก็จะมีนักร้องจากประเทศเมียนมานะคะ นักร้องชื่อดังชื่อว่านาเซฮึค่ะ เลยเราแม่เลยเราเลย เชียเลยนะเลยเชียเลยนะนักร้องออกหมดได้ผ่าสัญญาจะเปียลาเลยใช่ไหมเชียเว้ย ฮัลโหลลูแม่เลยฮัลโหลลู นักร้องที่ผ่าโชว์เวทีออเจียวลวาลาโลแม่เลติปอลแลนโนเวอยากกาลาปานิวิโยเลเคปออย่าเพื่อลิขกาลาเสพกาลาเสมาติกาเลกาโชว์เวทีเจ้าเชียลาเลแต่แต่ละลิขอาจูเวติผ่านะเด็กกูเฮลาแม่ติปไว้แจกาเฮเวเลจะได้ความที่คือไลฟ์โปรแกรมมาลาจูอยู่นะลาเซทาเลฮายูเบียเซแม่ขอต้อนรับนักร้องดังๆจากฝั่งเมียนมานะครับฮัลโหลรามอนดาเวฮาเลจ้าเวโยฮาเลเชียวเลยนะฮาเลเชียวเลยอะฮาเลก็ลาเชียวนี่เนี่ยวู้โบจ้าเวเลยลาหุยาขายามาโกเลยก็ลอยามาโกฮาลิสุยามาโกขบีกามอนดาเอปะโตฮาเลจ้าเวโยจิเดคืองานก็ตัวเวลิแควเชียวคะเลชอลีวาลีป่วยแผลปะโตเลยงานลาหุยาถ้าจ้าดาเวลิแควเต็มมาอาโพกุชิยาก็วิลิเควตากาติโยชมโคเลยอาชิตากันเราอยากได้ผ่าอาโพกุชิขอตอลาเวแต่ก็ไม่อยู่กาจอนินาอากาจอเลยเราอยากอาโพกุชิขอตอลาเวก็อากาจอเลยนะกาจอเลยกาจอแค่ก็งาคือขามุมิชีขาติมมิโลเชกะเลยงาคือเราอยากได้ผ่าเลยอาโพกุชิขอตอลาเวแต่ก็เลยขากาโลเชกะเราอยู่แต่ก็ไม่อยู่เจ้าเลยให้ปั๊มอยู่เชกะอาชุเพตุเลยเราก็ลาหูเจโยมามีเชกะลาหูโยท่านมีเชกะลาหูโยงาหูลาหูยะครับเว้ยจอดาฮอดาจบีแต่ก็เป็นอีกแควเพย์อยู่แม่แต่เกณฑ์นายขอกะปิลาเช
cho bí bù raครับก็ความมันก็เริ่มจบไปแล้วนะครับ ความตื่นเต้นก็เริ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับเวลานี้คะแนนอยู่ในมือของเราแล้วนะครับคะแนนของการประกวดในคืนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขวัญใจนะครับรางวัลขวัญใจประชาชนนะครับรางวัลที่1 2 3 4นะครับก็อยู่ในมือของผมแล้วนะครับตอนนี้นะฮะครับรางวัลต่อไปนะครับรางวัลต่อไปที่เราจะประกาศนะครับเป็นรางวัลนะครับขวัญใจประชาชนนะครับการประกวดเทพธิดาดอยของเราในวันนี้นะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญนางงาม4ท่านก่อนนะครับ4ท่านสุดท้ายค่ะทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะค่ะนางงามทั้งหมดเลยนะคะเวทีประกวดของเราก็มาตรฐานนะครับก็เลยต้องรอฟังเสียงก่อนนะครับแล้วเวลานี้นะครับขอเรียนเชิญนางงามทุกท่านนะครับทั้ง8ท่านนะครับเพื่อที่เราจะประกาศรางวัลแรกก็คือรางวัลนะครับขวัญใจประชาชนนะครับขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะนางงามทุกคนค่ะคิดถึงยาไม่เดินก็เทียนก็อะไรไปหน้ากันนี่เราค่ะรางวัลนี้ก็ระหว่างนี้นะครับก็นายกอบตจะเป็นผู้มอบนะคะนายกยุทธชัยนะครับยุทธชัยไอดอนะครับจะเป็นผู้มอบนะครับขณะนี้นางงามของเรานะครับสวยไหมครับสวยไหมคะสวยค่ะครบ8ท่านแล้วนะคะครบ8ท่านแล้วนะครับหนึ่งในนี้ก็จะเป็นผู้ได้รับรางวัลนะครับขวัญใจประชาชนนะครับเรามาดูกันนะครับเสียเอฟเฟกต์หน่อยค่ะโอ้โหตื่นเต้นมากรางวัลขวัญใจประชาชนได้แก่หมายเลข3นะครับตัวแทนจากหมู่6นะครับหมายเลข3นะครับขวัญใจประชาชนนะครับขอเรียนเชิญนายกอบตเป็นผู้มอบรางวัลนะคะรางวัลนี้เป็นรางวัลขวัญใจประชาชนค่ะนายกอบตนะครับท่านยุทธชัยไอดอนะครับปรบมือให้หน่อยนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะครับรางวัลต่อไปนะครับรางวัลต่อไปเราจะประกาศชมเชยก่อนนะคะครับนะครับรางวัลชมเชยนะครับอันดับที่นะครับเราจะมาจากข้างหลังแล้วไป
ลำดับที่หนึ่งครับ ค่ะ รองชนะ รางวัลชมเชยค่ะ รางวัลชมเชยนะรางวัลชมเชยนะครับ หมายเลข หมายเลขที่ได้แก่หมายเลข เบอร์หนึ่งค่ะ หมายเลขที่หนึ่งนะครับ ตัวแทนจากหมู่13นะครับ เบอร์หนึ่งค่ะเชิญค่ะ ผู้มอบรางวัลนะคะ บริษัทโตโยต้าค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะโตโยต้านะคะ บริษัทโตโยต้าเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะครับรางวัลชมเชยลำดับต่อไปนะครับ หมายเลขที่ได้นะครับ หมายเลขที่ได้นะครับ รางวัลที่3นะครับอ๋อค่ะ เชิญหมายเลข ที่เข้ารอบนะครับที่เข้ารอบ4ท่านสุดท้ายนะ ค่ะ คนที่คัดเลือกตกรอบ4คนสุดท้ายขึ้นมานะคะ อ๋อจะมีการมอบรางวัลชมเชยทั้งหมดทั้ง4ท่านเลยนะครับใช่ ค่ะค่ะโตโยต้าจะเป็นผู้มอบรางวัลชมเชยให้กับน้องสาวงาม4ท่านนะคะ ค่ะเป็นกำลังใจ เป็น ให้ กำลังใจนะครับ บริษัทโตโยต้านะคะ ต้องขอ เสียงปรบมือหน่อยค่ะ ต้องขอประทานโทษนะครับ ค่ะ นะครับ การสื่อสารมีการผิดพลาดเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากเรามีความหลากหลายในชาติพันธุ์เนาะ ค่ะ ใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะมีหลายภาษาค่ะค่ะค่ะขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นรางวัลชมเชยนะครับ ขอขอบคุณบริษัทโตโยต้านะคะ ครับ ค่ะที่เหลือ3ท่านขึ้นมาข้างหน้านะคะค่ะที่เหลือ3ท่านนะคะขึ้นมานะคะ ตอนนี้จะเป็นเวลาที่เราต้องลุ้นแล้วนะคะ ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าคะแนนอยู่ในมือพิธีกรแล้วนะคะค่ะ ครับเราจะประกาศนะครับรางวัลนะครับที่3นะครับ ค่ะ รางวัลที่3ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรคะเดาหมายเลข4ค่ะ หมายเลข4นะครับจากหมู่ที่5นะครับ อันนี้เป็นรางวัล รางวัลที่3นะครับ ค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน จะมอบเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวค่อยมอบ มอบเลยค่ะ ตื่นเต้นไหมครับ ตอนนี้จะเหลือแค่2ท่านนะครับ ค่ะผู้มอบนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่10ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านหมู่10 ผู้ใหญ่บ้านหมู่10นี่คือหมู่บ้านนี้ใช่ไหมหมู่บ้านจะคือนะครับ ผู้ใหญ่บ้านดวงเนตรนะครับมาแล้วนะครับ ท่านมอบรางวัลให้กับนางงามนะครับ เบอร์4นะครับ หมู่5นะครับ ตัวแทนจากหมู่5นะครับ ปรบมือให้นะครับ ครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับ ค่ะ ต่อไป ต่อไปเราจะประกาศรางวัลลำดับที่1เลยนะครับ ค่ะ อันดับ1เลยนะครับ แล้วก็คนที่ รองชนะเลิศอันดับ1 ไม่ใช่เราจะเอาอันดับ1เลย เอาชนะเลิศเลยเหรอ ชนะเลิศเลยครับ โอ้ คนที่ไม่ได้ก็คือได้ที่2เนาะ ค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้นะ ได้ลำดับที่2นะครับ แต่เราจะประกาศ
รางวัลชนะเลิศนะครับรางวัลชนะเลิศในวันนี้นะครับในการประกวดของธิดาชนเผ่าของเรานะครับหมายเลขอะไรครับได้แก่หมายเลข2นะครับหมายเลข2นะครับจากหมู่7นะครับหมู่7นะครับแล้วก็หมายเลข5ลำดับได้อันดับที่2นะครับจากหมู่8นะครับผู้ชนะเลิศอันดับ1นะครับนายกอบตห้วยชมพูนะครับจะเป็นผู้มอบรางวัลนะครับและรองชนะเลิศอันดับ1นะครับกำนันตำบลห้วยชมพูนะครับท่านกำนันปรีชานะครับจะเป็นผู้มอบรางวัลนะครับนี่ก็จะเป็นสายสะพานนะคะปี 2567 นะคะในการประกวดธิดาชนเผ่านะคะรางวัลชนะเลิศ เมื่อกี้นายกบอกว่าจะส่งประกวดที่งานพ่อขุนด้วยนะครับค่ะเบอร์ 2 นะคะตัวแทนจากหมู่ 7 นะคะและขอเรียนเชิญนะครับท่านกำนันนะครับตำบลห้วยชมพูนะครับมอบรางวัลให้กับนางงามนะครับรองชนะเลิศอันดับ1นะครับค่ะขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งค่ะธิดาชนเผ่าประจำปี 2567 นะคะท่านกำนันนะครับปรีชาได้ให้เกียรติมามอบรางวัลนะครับให้กับรองอันดับ1นะครับรองชนะเลิศอันดับ1นะคะค่ะขอเสียงปรบมือค่ะครับก็ขอขอบคุณท่านกำนันนะครับที่ให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับนางงามของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการบันทึกภาพพร้อมกันนะคะขอเชิญนางงามทุกท่านขึ้นเวทีนะคะอยู่บนเวทีอยู่แล้วค่ะค่ะขยับขึ้นมาข้างหน้านะคะเดี๋ยวถ่ายรูปนะคะขยับขึ้นมาด้านหน้านะครับครับเวลานี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็ท่านกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็สมาชิกอบตทุกท่านนะครับขึ้นมาบนเวทีเพื่อจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะท่านรองนายกด้วยนะคะท่านเลขาฝ่ายบริหารด้วยนะครับเชิญค่ะเชิญค่ะผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านทุกท่านเลยนะครับทุกท่านนะคะแล้วก็ฝ่ายบริหารนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชมพูนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านผอ.เสน่ห์นะเจ้าซึ่งรักษาการปลัดอบต.ชมพูขึ้นมาถ่ายรูปเจอกันตัวเจ้าเชิญท่านผอ.วันตัวนะเจ้าขอเรียนเชิญคณะกรรมการด้วยนะครับคณะกรรมการนะครับขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะที่เสียสละเวลามาในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญที่หน้าเวทีด้วยนะคะมาถ่ายรูปร่วมกับนางงามด้วยค่ะผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สมาชิกแล้วก็ฝ่ายบริหารนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับห้วยชมพูนะครับMẹ một dạo mà là không nghe cái đây tại tỏi mà hay về chơi đợi chê ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมในวันนี้นะคะถ้าไม่มีทุกท่านโครงการของเราก็จะไม่สำเร็จรุ่งร่วงนะคะข
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะทางพิธีกรเนาะขอบคุณมากนะคะ ที่วันนี้เสียสละเวลามานะคะ ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราก็จะมีการร้องเพลงนะครับคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวนายกจะกล่าวนะครับ ก่อนที่จะมีการแสดงการร้องเพลงนะครับครับผม ก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลห้วยชมพูและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจและก็ประทับใจอย่างยิ่งนะครับ ที่พวกเราได้มารวมตัวกันนะครับมาจัดงานนะครับศึกษาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี4ชนเผ่าในครั้งนี้นะครับในนามตำบลห้วยชมพูนะครับต้องขอกราบสุมาภัยนะครับถ้าสิ่งใดที่ทำให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ไม่สบายใจนะครับทำทีมผู้บริหารเราก็พร้อมตามไปปรับปรุงแก้ไขนะครับสมัยที่กระผมได้มาทำงานในองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยชมพูนะครับก็เป็นครั้งที่2นะครับที่ได้มีโอกาสได้จัดงาน4ชนเผ่าของตำบลห้วยชมพูของเรานะครับปีนี้บ้านจังคือนะครับก็รู้สึกก็ประทับใจอย่างยิ่งเลยนะครับเห็นพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านมีความตั้งใจนะครับที่มาร่วมมาชมนะครับในงานของงาน4ชนเผ่าของตำบลห้วยชมพูของเรานะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับปีนี้เรามีนักร้องจากพม่าด้วยแล้วก็นักร้องจากในประเทศไทยของเรานะครับที่จะมาร้องเพลงกับพวกเรานะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะมีการร้องเพลงนะครับสุดท้ายนะครับพวกเรานะครับในฐานะเป็นเจ้าภาพนะครับพ่อหลวงดวนเน่นะครับประหลัดชมพูพ่อหลวงหมู่10นะครับจะเป็นคนกล่าวสุดท้ายในค่ำนี้นะครับขอเชิญพ่อหลวงนะครับครับก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานสืบสารอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม4ชนเผ่าของหมู่บ้านปีนี้จัดที่หมู่บ้านจะคือนะครับครับต่อไปขอใช้เสียงในฟิล์มนิดหน่อยนะครับปูจ้าเล่เวยอเล่ได้กันเล่กันเล่ยันเนี่ยมาจะคือเข้าเล่งานจ้าเวลาได้กันเล่กันละละเวเล่นักร้องได้กันเล่ก็สลับมาเล่เนี่ยมาคือดีเจลาฟูยาพ่อเล่จากคาบูนะคาบูก็กะเล่มีบูจ้าวิวเล่ได้กันเล่กะกะที่ข้าเนี่ยมาคืองานจ้าก่อกันละละเวเล่ในฐานะงานก็กะที่ข้าจะคือเข้าเล่ผู้ใหญ่บ้านเตี้ยเวลาเราว่าซึมาติลาก็กะมาดาเล่ได้กันเล่กะฮัลเลอากาติเล่กุลาเวเล่คือว่างากะฮัลเลจ้ากะกุลาเล่ที่ปุ๋ยเราก็ติลาวิวเล่บูจาเล่นายกทักกายอยู่เล่ครับผมบูจาเล่คัสปอลูตาเล่นายกอบตขกายกาเล่งานขึ้นมาจากกุลาปาลาเล่ปอยเฉาคโลกาลาวินะที่พอเราเขาแย่อยู่เล่เล่แค่ก็บูจาวิวเล่งานหูน่ะที่พากุลาปาลาปาตาแล้วขยับไปห่างยันพี่นีอย่าโซตาแล้วคือสิ่งที่คือขกายวิญญาณเราอยากที่พาเจ้าคือที่เกี่ยวกับฮัลโหลฮักการติลาเวลีงานนี้ก็กาลาเลยอยากมาสุดตัวเลยข้อที่มากากันอยู่มากาแล้วก็คือลาเชธานีลาเชธานีแม่อันที่คือเลยข้อชนิดพวกกาเปื่อก็เลยอย่าเปื่อเอานักร้องเด้มามีเป้าเวลาใช่มีเวลาแต่อาปิตุโยเลยงานขึ้นมาเลยข้อชนิดพวกกาของงานขึ้นมาก็จะช่วยยายวิโยเลยบูชาแม่เลยเตลิกาเลยแค่ก็คือขมาหาลีแต่ก็เวลิโคเอติมาเลยเลยแค่ก็เคที่แกเอาก็อยู่ดักกาวิโอเลยกาวิชโลโกที่แกกาเลยที่แกกาหาเลยเพวิโยขมาหาเลยก็เวเลยขอเสียงดนตรีค่ะอาเซทาเลยจะไม่ไม่เท่าเอาถ้าเอาเธอขาดขาดคือสิ่งผู้งานอย่างนี้
พิธีกรตีเลเซกาเวชกาเจเจเลเนี่ยเตปอลเลข้อกาเสผ้ากาเสมาถากอชาเปียวิโยอบูจาเลยอบูจาเบ拿撒钱了，拿撒钱了。哦，都就跑回去了，第二那个怕个还得看个嘞，还得摸了个，哎，看第二那个也不要去个地震那里个，别马听马拍没嘞，脑壳了马鬼子个我给他还得切的哟，拿下他你嘞，哎，这里个我搞家嘞我，天天搞嘞我们不家哟，我是胖个还这个马搞大大没嘞，哎，看到了要俺给搞木没个。Rainbow sekala tu yo, lasik thale hayu biasa. Dia le kalau lasik kade thabia le, maja silo meja pula. Lo. Alo, คืนนี้เนี่ยเขาสะใจมากเลยว่าอะไรบอกตัวเรามา我是怕嘛打打工的人的人打工家你嘛你跑过嘛木工的我带到我妈去转哈来了，哈来多一个就把哈来我讲不得，我出价个包邮吧来嘛。要不觉得考虑这这个那个实际，旁边老了他明白我这个那个，现在讲我老婆呢拿下来修，我们别修车อะไรอยู่ที่ไหนกี่อะไรอ่ะแค่ก็ยัดตัวมันแค่มีเชื่อไปละแค่พอตอนแรกเขาจะได้ก็老婆你讲阿是怕的怕嘞，手手的不到哪了些嘞，看不到了吧？看不到哪了些嘞，我叫开我爹。有没有讲个掉了牙嘛？今天不拿了小学，怕拿到来的嘛？你什么那现在了？现在什么那么到了？我来了。阿姐那拿下来修什么咩？喂，修这个什么地切喂，修可拉喂，阿修看你开家喂来呀，那太酷哦！我不做没弄做啦。ที่ก็เครื่อง我们ที่พาเจ้ากุลาชาเลี้ยวรถปะเตียงที่เอาปะเตียงเนี่ยน่ารักอยู่เลยงาเวอเมออุทาคลิเจที่แม่เสวยอยู่เลยจะเลยป่าไม่อยู่เลยเอามาที่คือคนนางมาสู้เวเลยแล้วหุ่นยี่มาเอ็กเวเลยข้อกามาแล้วไหมอบูจาฮัลโหลฮัลโหลเลยอาเฮนี่อาเลก็งาเวอเมเลสมุละเมเวโอเลยมุจิตูมัมมี่พอโลเชตาเวที่จึงเพเวโอบูจา
现在没写了，小太的了，小他读了，就小就读了，我不我个读哇读。哎，俺们有没来嘞？贾师傅没有嘞？贾师傅没有？俺们离开开了，毛没开，俺是老尼亚的多久嘞？啥个嘛好了？有嘞，看你们先报嘛那个，各位他妈没有？那就他谁嘞？ ngao về lệ là hồn chia lại phải yếu lệ nó khi số độ ta là tạo yếu ngao cả cái lệ khói lệ phụ sự cho cả hay lệ cứ mà cho có lệ hạ bị cho cái mà chơi cố có tạo yếu lệ ok tiếc là chúng ta biết chia lại gì mà đấy không biết tiếc chưa nhỉ ở bộ cha lệ áp hai là một đạo về ngao mẹ khế nằm mẹ yếu lệ mẹ cháu chơi về mẹ ở bộ cha na chúng ta biết là cũng mẹ gà sao mà tiếc rồi ngao về mẹ ở nhà thì hết lệ à chú lên à gái thiếu quá nhỉ nếu mà có là con ngạc quay yêu mẹ mà xí hết đâu còn nhưng mà ý ra rồi lệ ê tiếc là liệu con là xe vào tàu lều gà cha mẹ là xe mẹ về yếu mẹ tè tèo là xe mẹ này ngài dạy thằng mẹ là beauty mẹ mẹ là mà miêu khó lố liền mới chỉ tụ về phải là lúc khó lố chơi về yếu tiếc liệu bố cha mẹ là chúng ta biết xe lệ ngọc khi có tiết chế cao gì ai á cái ta cũng không mong cho nó đi ngọc khi ô rainbow bà biết bộ music cũng ngay yo bà biết bộ bà ngay yo mấy cha số một đợt bà ngay yo là sẽ thà là cái bà có để che của tôi cũng mà cái ta có chung một chút sức của bà cái có yapı chỉ được bộ cula về bắt đầu là bộ chơi lên người cho này yo yo ta chạy idol asa tayo ho sia ta ngau te pia ve yo yu na ga lo ko te le chi bo ma ga kula ma ga ma phelo ma to ko kula pala be buja le ko pu mi kiat na nam ka kini na kap ko ja tai ko ta ko va lo chỉ có lúc bữa đã xem mà miệng cặp với bắt đầu là thay miệng nó có cái gì là cú mẹ gửi sao mà nam mu cắt yo bữa là cô kêu tiêu phải tiêu à cho mẹ mà nào ông mà cháu luôn là sẽ tao biết xe đi rồi các thực gia việc nó ngọ cái siêu kia mắc có tiêu cũng mắc có giải mà lúc trước khai lại mà đồ lẽ có yêu sẽ pha mâm có lúc trước chúng mà đồ dễ mày naku me khoi te maka sa le lo ko naku po ma ve pato tel le ka naku po ma ve le apa ni ma haja le goda ja le taba ko chi ja lo ya kham ko aka da ja le goda ja ni ma haja le khoi te maka yo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
buku tas saja ni ke pihak oh be ale pui jo le no je ke ka chu chu mangai lo male ta chao ta bui chu pu che ko cha le ko lo cha shi fu ko kala tio le cha shi fu sha go ma ho la yo ko kala tio le bữa ko sẽ có cứu bác của bà bị bộ ai đó ta khơi tay cao vào trên đại màyประกาศนะครับหายโทรศัพท์มาคือเลยซาซูนะครับลูกเก่าของใครของมันอาชีพโทรศัพท์แม่คนก็จะอยู่หลายเสียเลยน้องบ้านแม่เล่นชิของเก่าเลยแม่เจ้าโทรศัพท์แม่คนก็จะกุลายาแม่ก็จะกุลาฉันก็คือซาซูลูกเก่าจะเอาอยู่คนละเลยจงเงินนายกจะอยู่คนละเท่าไหร่จบป่ะจ้ะสมัยพวกเราที่พาเจ้าก็ปิดเบี้ยเลยเขาเรียกให้บุกแฟนชิมาที่พูดตาเตะเล่นปุ๋ยป้าที่ป้าเพื่อจิตแก่ให้แม่กูปุ๋ยไล่มาฮัลโหลเจ้ากูปุ๋ยไล่มาเลยเดี๋ยวก็แจ้งเลยฉันไม่ใช่เลยชิฟ้า ngài khó cảที่พวกเขาน่าเสียเอ็นมาเสียนี่พอมาหน่อยก็บาสอย่างนั้นเราจะก็เลยเสียนี่เลยเดี๋ยวเลยก็บุกเจ้าอยู่เลยโอเคขอเสียงหน่อยครับเราเสียงเจ้าดาวเพลงมาสมัยพอได้มากันนัวลอยมาเลย No yo la ve a ve no ko eta na ga ga ku te ha le le ni ma ko ha le ve ni ga ko ju te tu ma cho o te ha le ko la ve la ma ha te ko ta he la ni ma si ni po ma na ga o pi ho ve su ve ma cho ga ve pe ma cho ha vi cho tha ga mo ve ku ma ha pu ve cho ma cho a su tho ha tu yo ha ve o ko ye ka ta ga ve ha ya ba to ta he la ni ma si ni po ma na ga ha pu ve ni ma ha pu no po ti yo ga kha cho ve kha pu tho ga no po tiสมัยพอได้มาอยู่แล้วก็พี่ไหนสมัยพอ Joyo Hapu venima hapu no potiyo Ngaka jove kape toga no poti happy Ngaha jave no jetiyo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
不讲没，这里嘞，四面考问不了嘞，那些家那边嘞，第二年考嘞，为啥我不弄个地方到家里那边去？不讲没，不讲，哎，我看了。ปากกาอีนะครับโอ้โหตัวเทปปากกาเลยปีสกาครับพี่ปีสกาโอ้คนชัดใหญ่เลยว่ะปากกานะครับชื่อปากกาละชาฟาดูดูเด้อโจจางองูเก้าเจแปเจขอกรุณาใหญ่รบโจจางองูเก้าเจแปเจกาชิยะละเชเรโรโรแย่คนมาเล่ตาลุติเช่แม่มาเดี๋ยวมีตลกด้วยโจจางองูเก้าเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็3634ของกรุณาใหญ่รกของใครของมันกาจิยาละเชเจลบุติละติกาตัวมันกาจิโนโชโกเสียเล่อจ้าไปแล้ว3634อาจิยาละเชเล่นี่ก็จ้าไปคนละชั่วโมงละวกติวปืนเทียท่าตัวใครตัวมันแล้วสิ่งที่เชื่อเลยเงินน้ำมีมันมีอะไรไม่ได้ไม่ใช่ธรรมดาได้จีคนเงินนักรู้มันมีใครกลัวไปเลยจากประเทศพม่าเนอะเปียเลยฮะเลยเชื่อละนะเฮ้ยปุราท่าเอายาโมจะเวชาโลก็นี่ลิกาตาเวลิคอนุ่นเนะก็ไม่เลยนุ่นเนะก็ไม่ลิแควถ้าจู่แบบโลงะเฮ้ยติ๊กเกอเอาไว้อยู่กันไม่โอ้กันไม่ชอบก็ติ๊กเกก้าโอเคอาตินุ่นเนะเจนุ่นเนะเจ้าก็ฟุตไกลไหมเปิดไหมครับพี่แท็กคู่อายุไม่งอฉุกว่าเลยสกัดแปดเตี้ยพี่ยำได้ก็แก้ไขเลยนะครับพี่ปัญหาหนึ่งมีปัญหาเด้อก็เราก็แท็กคู่ขัดได้ไหมโอ้ชุมามันน่ะเชี่ยนิชาโจ้มีตัวพวกกูจะชิมมาสิโลเวลปะโถเยอะจังเลยอ่ะอย่าเปิดดูมาจับกูไม่ได้ชัวร์เปิดตักแค่สุดาแม่ที่บอกว่ากูอยู่คุณแต่แค่สุดที่ผมว่าเราสิจะนั่งงอทั่วโลกกันลงงออยากจะลอยยาวลงกันก็เต็มๆอยู่แบบบอลอยู่เช่ก็เชียร์ละเชียร์เลยใช่ไหมโอเคแล้วเชียร์ไปเพียวลบละแล้วเชียร์ไปเชียร์เลยแล้วเชียร์กันทะเลาะเลยเชียร์กันทะเลาะ下家了，努力定力，佢自家多呗，做马背景那多嘞，看得一猜，能接下来给佢做不了。好开的比拼啊！做开拉布，做你妈呀吧，让你哈达为莫过，嘎嘎的嘎呗，加切呗，我只顾。sa cho mơ người sẽ tu cả má cho hết tu cha lấy cho ngô theo la dù mười trăm bỏ xa la ma hạ với cả cho má thế hào cha cả su má ni ô phụ ô mẹ tự to như cả cha to như má gạo thu cho với cái tai có cái mẹ chú cứ lệ hạ bộ hạ thì bộ là lời ya mi eoสมัยก่อนเลยผมอยากพลว่าเขาเล่นพิลาเช่เลยเขาก็โอ้ยโชว์สมัยเขาเล่นพลเขาว่ากันจ้าน่ะถ้าดูแลชกคือชาจาโดนูเล่ติเล่คือยูจาโดเบจงมาติจินาโดเล่หาได้ยิ่งใช่มันเยอะจะเล่แต่คือโจมิโลโชเพลาโปชอลิมาบายามิฮาดาเวโมโกแกแกติกาเบจาตุเบกะตุชา
มือที่เช็ดทุกข์มาจอเฮ้ทุกท่าเลยโจเทลาโยมึงจะไม่พอโลลาโยพอชาลามา sẽ thay tapi lên có đại cho nó thay cơ đâu rồi mà thay chưa có thích ta thay mẹ nếu có chơi có sao mà nó xí cái lối mà shoot bố sao mà nó xí cái một cái mà bị xí lên sao mà nó xí cái téo của họ bảo vì bố của mình cho sự téo của yêu bảo vì bố lấy mình cho sự tỷ lệ đó hati mà lấy hali chơi ô tỷ lệ mẹ hali xem hali có tiếc cặp bè chơi mà nó kêu cho sẽ higa ôi chú tiếng với sù lúc mà kia sẽ lấy cặp bè với lấy tốt bè mày lẹ ai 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 apa sih dah ok mà phải số tiếng tiếng gọi là gì ok lúc phải rồi sẽ tao khám lấy chỉ tao cố la hù lý có cả cố lô có đã chơi mẹ phụ chơi chỉ pa đã chơi chỉ pa mu chơi về dùng cái màu mẹ khai xuôi mẹ lấy tụi nó bồn lẹ vậy mà cái tiền tiếng chặt lẹ lúc mà tôi chặt lẹ bỏ lên ngồi chặt lẹ hello ok là sẽ tao sẽ đi nó nó sẽ chỉ tôi chi mà chi สวัสดีครับ Mengalaba สวัสดีครับโอ้บูจ้าเรานี่ยาที่ลาเซติปุชยานันเชเลยนกคือตาอือเวลคอโลเรานี่มาเกเวลิคอติปุกาลาเลยโอโลโอชกาโลชออือตีอเวกาโอนี่งาเรานี่ยาลอโอเคชื่อจ้างาเรานี่ยาที่ผักกาชื่อจ้าจะมาตัวเลยเรานี่ก็เวเรานี่มาก็เวลิคอยสลาวโนกิบุตรเทียงกาได้ครับพี่ครับผมไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหานะครับกูมาช่วยกับวิบัติตาดะเลยเอาพูดอ่ะจะเล่นนี่เลยพออะไรก็ลิโคที่ก็มุขเทียกับกาเพลให้บ้าเลยอาเวลนี่เรานี่อาเดียเลยเราเสร็จทางแล้วเราปีอะไรเช่บูจ้าง
家，别别你，老你呀这个妹妹，我不家的队友们。Dia lele abuja.